สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกกันต่อเนื่องก็คือแน่นอนควันหลงหลังเลือกตั้งนะฮะคุณผู้ชมครับผ่านมาไม่กี่วันเท่านั้นนะครับแต่ดูเหมือนว่าความวุ่นวายนะฮะจะทวีความรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับมีประชาชนบางส่วนก็ออกมาเรียกร้องจนเกิดแฮชแท็กเป็นเทรนด์โลกออนไลน์นะฮะนับใหม่ทั้งประเทศหรือนับใหม่ทั่วประเทศก็ได้นะฮะตอนนี้ก็เป็นเทรนด์ในโลกของออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับนั่นหมายความว่ามีประชาชนจำนวนหนึ่งต้องการให้กกตเนี่ยนับคะแนนใหม่ในหน่วยเลือกตั้งต่างๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าให้ความเป็นธรรมกับกกตย้อนกลับไปในปี 2566 ในการเลือกตั้งนะฮะคุณผู้ชมครับเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมกว่ากกตจะมีการประกาศรับรองผลอย่างเป็นทางการคือวันที่ 19 มิถุนายนคือเดือนกว่าๆแต่แน่นอนระหว่างทางมีการสั่งให้นับใหม่เนี่ยทั้งหมด 47 หน่วยนะฮะครั้งนั้นถามว่ามันมีแฮชแท็กแรงขนาดนี้หรือเปล่ามีการเรียกร้องให้นับใหม่หรือเปล่าถ้ามาเปรียบเทียบกับครั้งนี้อันนี้น่าสังเกตนะครับคุณผู้ชมครับจนบางคนเขาหยิบยกขึ้นมาบอกว่าเป็นเพราะว่าผิดหวังกับการเลือกตั้งคะแนนไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองคิดหรือเปล่าเลยตีโพยตีพายจะให้นับใหม่นั่นแหละตอนนี้เมื่อวานนี้นะครับผมรายงานไปว่ามีอย่างน้อยเนี่ย10 เขต 10 พื้นที่เนี่ยที่ดังพรรคประชาชนเนี่ยต้องการให้นับใหม่แต่มาวันนี้เพิ่มมาเป็น18แล้วและมีวี่แววว่าจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับคุณผู้ชมวันนี้มาวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆโดยเฉพาะจังหวัดชลบุรีที่เกิดเหตุการณ์หนึ่งเป็นไวรัลมากแต่จะมาวิเคราะห์กันกับท่านนี้ครับอดีตนักการเมืองคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ครับสวัสดีครับคุณชูวิทย์ครับ พรรคส้มแพ้พรรคส้มแพ้มันถึงจะให้นับใหม่ใช่ไหมก็มันแน่นอน คุณชูวิทย์คิดอย่างนี้กับบางส่วนที่มีคนคิดอย่างนี้เหมือนกันนะ มันแน่นอนอยู่แล้วก็พรรคส้มแพ้ไงมันเละคามือเลยไม่พอใจเหรอก็ไม่พอใจ เหรอเพราะเหตุนี้แหละจะเริ่มต้นจากชลบุรีเลยใช่ไหมสุชาติเฮงใช่ไหมเขตหนึ่งสุชาติแข่งกับส้มบ้านใหญ่ก็เอามารวมกันธนาธรบอกบ้านใหญ่มารวมกันมันไม่ใช่วิถีทำกันอนาคตผาสุกในเขตเลือกตั้งที่1มี8ตำบลมีตำบลเดียวที่สุชาติแพ้500นอกนั้น7ตำบลสุชาติชนะรวมทั้งหมดชนะ 4,500 มันไม่ใช่45คะแนนมัน 4,500 จะให้นับใหม่ก็นับเลยจะนับชลบุรีจะไปนับปทุมจะไปนับที่ไหนแต่ที่ผมสงสัยอ่ะคือทำไมไม่นับกรุงเทพบ้างก็กรุงเทพมันส้มหมดเลยอ่ะก็สงสัยเหมือนกันน่ะตรงกรุงเทพทำไมส้มหมดแล้วไม่มีใครมาให้นับบ้างเสาไฟฟ้ามันลงเสาไฟฟ้ายังได้รับเลยเสาไฟฟ้ามันย้ายมาจากใต้มาอยู่กรุงเทพหมดแล้วอะลงเสาไฟฟ้ายังได้เลยกรุงเทพอะก็เลยสงสัยว่าทำไมไม่มีการเรียกร้องให้นับใหม่ในกรุงเทพเหมือนกันในกรุงเทพก็ต้องนับเพราะว่าอะไรเพราะว่ากรุงเทพจะมีปัญหาเนี่ยมันส้มหมดเลยอะมันเป็นไปได้ยังไงอะผมก็ต้องตั้งคำถามเหมือนกันทำไมไม่ท้าบ้างล่ะทำไมไปที่ชลบุรีที่เดียวแล้วทำไมชลบุรีถึงจะเกิดเหตุก็เพราะว่ามันเป็นประกายไงเรื่องพวกนี้พอเป็นประกายปุ๊บก็สร้างสถานการณ์เป็นการจุดชนวนอย่างนี้เหรอจุดชนวนนะสร้างสถานการณ์นะเอาคนเข้าไปไอ้พวกคนที่เลือกส้มทำไมไม่ได้ล่ะคุณมันจะได้ยังไงล่ะก็คุณแพ้แล้วคุณพานะแต่คุณชูวิทย์ไม่ได้มองหรอว่ามันมีความไม่ชอบมาพากลในการนับคะแนนไม่ว่าจะเป็นใบคะแนนที่ไปเจอในถังขยะบ้างแหละหรือแม้แต่คะแนนนะของบัญชีรายชื่อกับสสเขตมันไม่สัมพันธ์กันเอาอย่างนี้ทั้งที่มันควรจะเท่ากันหรือเปล่าเอาอย่างนี้คุณทินข้องใจใช่ไหมนับใหม่เลยชลบุรีคุณสุชาติชมกลิ่นก็บอกนับใหม่วันนี้แล้วส่งหนังสือไปกกตด้วยคุณสุชาติบอกว่าส่งเซ็นด้วยไม่ติดใจในการนับใหม่ดีกว่าแล้วต้องนับใหม่ทั้งประเทศไหมครับจะนับใหม่ทั้งประเทศได้ยังไงเราคุณคิดว่ามันนับง่ายเหรอมันนับเฉพาะที่มีปัญหาที่ไปห่างกัน4,500คุณจะให้นับคุณอยากนับคุณก็นับเพราะว่าไอ้เหตุเนี้ยมันเป็นสาเหตุของการร้องไห้ก็แพ้ไงพอแพ้ผมก็จะไม่รู้จะหาแพะที่ไหนคุณก็เข้าใจไหมไอ้งานเนี้ยมันต้องหาแพะครับแล้วเทงมันซื่องั้นนะพูดไปปาดน้ำตาไปเทรายการต่อยุทธ์พูดไปปาดน้ำตาไปแล้วผมก็บอกว่าไม่เคยเจอนักการเมืองประเทศไหนว่าแพ้แล้วร้องไห้เนี่ยก็เจอที่ประเทศไทยนี่แหละคือเราจะต้องยอมรับ
ผลคะแนนแต่โอเค คุณไม่ยอมรับคุณว่าชลบุรี มีปัญหา มีปัญหา ก็นับใหม่ ก็นับใหม่ไปที่พอนับใหม่คุณชลบุรีคุณบอกเอาที่ปทุมก็ปทุมมันไม่มีปัญหาแล้วคุณไปว่ามันผิดพัดลมก็พัดลมผิดที่อีกที่บอกพัดลมเปิดแล้วก็บอกอยู่ชลบุรีบ้างละ แต่มันคนละที่ มันคนละที่คืออย่างนี้ ตอนนี้เนี่ยคุณกำลังฟังเสียง Echo อยู่ Echo Chamber นะฮะ ไม่รู้ว่าแชมเบอร์อะไรแต่เสียง Echo สะท้อนมาเพราะว่าอะไรเพราะเดี๋ยวนี้คนแม่งไม่คุยกับคนอื่นคนมันคุยกันแต่ในโซเชียลพอสู่โซเชียลเลือกส้มให้มึงส้มก็เหมือนสมัยก่อนนะคุณทินรู้ไหมผมไปหาเสียงเนี่ยเขาบอกว่าเจอชูวิทย์เฮ้ยผมเลือกคุณนะผมไปเจออีกคนไอ้ชูวิทย์ผมเลือกคุณนะทำไมกูไม่ได้วะสงสัยกูโดนโกงว่ะนี่ไงเอ็กโคเพราะว่าอะไรใครๆก็เลือกผมทำไมผมไม่ได้วะนี่แหละคือปัญหาใครๆก็เลือกส้มแต่คุณเคยคิดไหมว่าที่ชนบทเนี่ยห่างไกลเนี่ยที่เขาไม่เคยคิดเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยผมประเมินไว้นะมีผมกับแต่ผมจำได้นี่มีจตุพรอีกคนหนึ่งจตุพรพรหมพันธ์อีกคนหนึ่งที่เขาประเมินภูมิใจไทยไว้ว่าประมาณ180ซึ่งผมก็บอกว่าประมาณ180แต่ไอ้โพลบ้าที่วันนั้นคุณเอามาโชว์ผมเนี่ยโพลนู่นโพลนี้นะไอ้โพลนั้นมันโพลไม่ไหวนะมันโพลจากในถามไปแล้วก็ตอบมาแล้วก็เอามาตั้งแล้วมันหักปากกาเซียนโพลหมดเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเนี่ยกับจตุพรมันเป็นนักการเมืองมันมองเห็นแล้วว่าภูมิใจไทยเนี่ยมีความเติบโตบ้านใหญ่เนี่ยมีการปรับตัวนะแล้วมีระบบอุปถัมภ์คือไม่ใช่คุณมีเงิน20-30 ล้านคุณพกไปแล้วคุณก็บอกว่าเอา30 ล้านไปซื้อเสียงแล้วคุณจะได้มันไม่ใช่มันมีความผูกพันอย่างอื่นด้วยเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนทีนี้ชลบุรีเนี่ยผมถามจริงๆนะเอาแบบแฟร์เลยนะแฟร์ที่ไอพูดสุชาตินั้นสุชาตินี้ไม่นั่นทำไม่ได้นั่นนี่ไม่ได้ทำไอ้นี่ตัวเองอยู่ในสภาอยู่นะเรื่องบทกฎหมายนะพูดก็พูดไม่หมดกฎหมายที่คุณทำเนี่ยทำให้คุณโดนทุกวันนี้ไอ้เรื่อง44 สสเนี่ยไอ้เรื่องม.112เนี่ยเรื่องที่คุณร่างกฎหมายแล้วก็เอาเรื่องออกจากความมั่นคงของรัฐทำให้คุณมีปัญหาทำให้คุณจะถูกยกพวง44 คนซึ่งตอนนี้ปปชก็ชี้มูลแล้วก็จะส่งให้ศาลฎีกาไปละ44 สวคุณทีนสสพูดไว้ตรงนี้เลยนะแต่ไม่ต้องเรียกผมแล้วนะครับโดนทั้งพวงโดนหมดผมไม่มีการแบ่งเลเวลเลยเหรอครับไม่มีเลเวล1เลเวล2เลเวล3เป็นกลุ่มโดนทั้งกระบี่เลยเหรอรอดยากผมพูดได้เลยรอดยากคุณชูวิทย์ฟันธงอย่างนั้นเป็นเรื่องจริยธรรมความเป็นสสเนี่ยคุณเอาร่างกฎหมายไปเสนอเนี่ยแล้วเขาติงคุณเนี่ยเลขาสภาติงคุณ3 รอบแล้วบอกเฮ้ยอย่าไปเสนอนี่มันขัดกับรัฐธรรมนูญแต่คุณก็ไม่เอาคุณก็ยังยื่นว่าจะเอาอย่างนี้ติงไป3 รอบคุณก็จะเอาแบบนี้การที่คุณคือเรื่องของกษัตริย์เป็นเรื่องของความมั่นคงประมุขของรัฐเป็นความมั่นคงของรัฐการที่คุณจะเอาออกเนี่ยแล้วคุณไปทำให้กฎหมายเพื่อไปเอาใจเด็ก3 นิ้ว3 กีบในตอนนั้นที่คุณหาเสียงมาเนี่ยก็มันทำให้คุณลามมาถึงบัดนี้นี่คือผลพวงที่คุณต้องรับคุณไม่มีทางรอดเลยนะเรื่องนี้คุณต้องจำว่าผมพูดไว้เลยนะว่า4คนเนี่ยมันไม่ได้เป็นสสสักกี่คนผมก็ไม่รู้แล้วมี10 คนที่เป็นสสเนี่ยโดนปลดยกพวงไม่เหลือยกกรุ๊ปเลยนะยกไปหมดเดี๋ยวประเด็นนี้ผมได้ขยายเพิ่มเติมกับคุณชูวิทย์ต่อไปแน่นอนนะฮะแต่ผมขออนุญาตไปที่ชลบุรีก่อนนะแล้วพูดถึงชลบุรีแล้วเราเปิดมาแล้วผมจะเอาชลบุรีให้มันจบนะฮะรู้ไหมว่าผมก็อยู่ชลบุรีผมแม่ผมมาชลบุรีนะผมเรียนอยู่อัสสัมชัญศรีราชานะเหรอฮะนี่แหละชลบุรีเนี่ยผมรู้พวกที่ไปประท้วงเนี่ยนะส้มเสร็จยังไงรู้ไหมก็มาแล้วไอ้ก็มาแล้ววิโรจน์ก็มาแล้วไอ้พวกนี้มาช่วยมาปวดแล้วก็มาซุกซิกมีปัญหาอะไรเดี๋ยวเขาไปสังเกตการหรือเปล่าคุณชูวิทย์ไปสังเกตการหรือเปล่าคุยกับไอ้เสื้อส้มไอ้เด็กคนนั้นน่ะไอ้เด็กคนนั้นที่ไปเดินเปิดกล่องนั่นไงนั่นแหละอันนี้ไวรัลเลยนั่นแหละแล้วเดี๋ยวทำไมรู้ไหมเด็กคนนี้เที่ยวหน้ามันได้เป็นผู้สมัครสสพรรคส้มอย่างนั้นเลยเหรอมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเอาอย่างนี้คุณผู้ชมครับสิ่งที่คุณชูวิทย์พูดเมื่อสักครู่นี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูกันนะฮะนี่คือภาพบางช่วงบางตอนของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและกลายเป็นไวรัลคือผู้หญิงคนนี้ใส่เสื้อสีแดงนะฮะผมสีออกสีทองนี่นะครับแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งผมยาวตรงนี้นะฮะแล้วเดินเข้าไปในนั่นแหละขอบที่เขากั้นไว้เป็นรั้วนะเข้าไปในข้างในไปเปิดหีบไปดูแบบนี้คุณผู้ชมครับอันนี้คุณผู้ชมฮะเป็นไวรัลมากๆนะครับแล้วก็มีคุณลุงท่านหนึ่งที่ไปสังเกตการเช่นเดียวกันอยู่นอกรั้วที่เขากั้นอยู่นะครับแผงกั้นเนี่ย
ตะโกนเข้าไปบอกว่าอย่าเปิด นั่นแหละ แบบนี้มันผิดกฎหมายนะ ติดคุก ให้รอกกตมาดูเอง ติดคุก แต่สุดท้ายผู้หญิงท่านนี้ก็ไม่ได้สนใจอะไรก็เปิดไปแล้วก็ทำตัวปกติ แล้วก็เปิดไปดูแต่ละกล่องนี่แหละฮะก็พยายามจะเปิดไปดูอันไหนไม่ได้ปิดดีเนี่ยนะแล้วผู้ชายคนนี้ด้วยจริงๆทั้งหมด2 คนแต่ที่ไวรัลมากๆคือคลิปของผู้หญิงคนนี้ แต่ในความเป็นจริงเท่าที่เราติดตามเนี่ยก็คือมี2 คนแล้วเข้าใจว่าน่าจะเป็นประชาชนคนทั่วไป2 คนนี้นะฮะที่ไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวข้องยกเว้นถ้ากกตอะไรเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่เกี่ยวข้องเข้าไปแต่กลายเป็นว่า2 คนนี้เข้าไปในนี้ อยากดัง เห็นคลิปนี้แล้วคุณชูวิทย์ม ก็ อง อยาก ว่า ดังไง อยากดังเหรอ อยากดังก็ อันนี้มันผิดกฎหมายนะ ก็มีคนมันผิดชัดเจนอยู่แล้ว แล้วคุณชูวิทย์ 1 ถึง 10 ปีนะ คุณชูวิทย์คิดไหมว่าเขาจะรู้ว่าผิดกฎหมาย รู้ทำไมไม่รู้เด็กคนนี้มันรู้ อ้าวรู้เหรอฮะ ไม่รู้ได้ และ ยังไง ยังทำเหรอฮะ ก็คนตะโกนห้ามหรือเปล่า มีคนตะโกนห้ามแล้วบอก มีคุณลุง อย่า มีคุณลุง ทำ ท่านหนึ่งอ่ะมีคุณลุงท่านหนึ่งห้ามอ่ะ นั่นน่ะเขารู้ดีว่าอย่าไปทำเพราะไปทำอย่างนี้ยจะทำให้เกิดความเสียหายพอเสียหายปุ๊บแล้วคุณจะไปรู้เหรือว่าไอ้กล่องเนี้ยเป็นยังไงมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณควรที่จะรอกกตถ้าคุณติดใจ ผมสงสัยอย่างหนึ่งคุณทินตอนที่เขาไอ้กาเนี่ยทำไมคุณไม่ติงตอนนั้นน่ะถ้าคุณคิดว่ามีปัญหาทำไมคุณไม่ติงตอนนั้น หมายถึงตอนที่เขานับใช่ไหม ตอนที่เขานับ ตอนที่เขาขานใช่ไหมเอาขึ้นมาแล้วอ้าว นั่นน่ะ เขียน ที่ อ้าว ไปยื่นไปนั่นน่ะทำไมไม่ทักเพราะถ้าทักไปเขาก็นับใหม่ได้เขายังมีสิทธิ์อยู่ แต่เมื่อปิดแล้วเนี่ย คือปิดแล้วปิดเลย มันก็ต้องกลายเป็นของกกตที่เขาจะมีอำนาจตามกฎหมาย ไม่ใช่ว่าคุณจะไปนั่งเปิด นี่ไงคือการเพาะเชื้อพันธุ์ของพรรคส้ม แล้วถ้าเป็นแบบนี้คุณชูวิทย์ถ้าวิเคราะห์กันไปเพิ่มเติมแบบเนี้ยเข้าทางกกตไหมที่ทำแบบเนี้ยที่เข้ามาเข้าทางกกตเลยไหมมีเหตุผลที่กกตบอกเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยมันผิดกฎหมายข้อที่1ข้อที่2เฮ้ยเรามีเหตุอันควรว่าเราจะไม่นับแล้วนะเป็นไปได้ไหม คือ จะเข้าทางกกตไหม คือกกตเนี่ยอยู่ในสถานะแพะอยู่นะแพะที่จะต้องหาพรรคส้มเนี่ยต้องหาแพะสักคน ในการที่ทำให้คะแนนเนี่ยเป็นแบบนี้ คือคะแนนเนี่ยของพรรคส้มเนี่ยตกต่ำเพราะตัวพรรคส้มเอง วิธีการนะผมไล่มาตั้งแต่สมัยก่อนที่มีการหาเสียงเรื่องม.112 เรื่องการด้อยค่าเรื่องอะไรต่างๆต้นตกผลึกประชาชนเนี่ยเริ่มตกผลึกแล้วว่าพรรคส้มเนี่ยมันไม่ใช่ส้มแท้นะครับมันเป็นส้มที่กินออกมาแล้วมันไม่หวาน ทีนี้วิธีการของพรรคส้มเนี่ยก็ยังจะปลูกปั่นอีกนะการที่เด็กคนนี้เนี่ยไปเปิดไปเดินเข้าไปนะก็เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะคุณมีแต่นักเคลื่อนไหวนะมาเป็นสสคุณมีแต่นักกิจกรรมมาเป็นสสก็กลายเป็นไอดอลให้เด็กๆต่างๆเหล่านี้ออกมาเด็กๆเหล่านี้ออกมาก็อยากจะมาแสดงมาอะไรเสร็จแล้วก็ก้าวข้ามมาเป็นสสเด็กคนนี้ถามว่ารู้ไหมรู้ไม่รู้ได้ยังไงกับคนตะโกนบอกอยู่เนี่ยว่าเฮ้ยอย่าไปทำอย่าไปทำนะแต่ก็ยังทำเสร็จแล้วคุณยังไงยังไม่พอมีม็อบอีกเดี๋ยวคุณเชื่อผมมีม็อบอีกนับใหม่ซึ่งนี่ไงไม่นับใหม่แล้วคุณดูแล้วยังไงแล้วนับไปทำยังไงก็คุณแพ้ห่างซะอย่างนั้นนะ120กับ190คุณจะนับยังไง คุณมันห่างกันเยอะเกินมันไม่ได้ว่าบางเขตเนี่ยไม่ได้ห่างกันแบบแบบไอ้เที่ยวก่อนที่ลาดกระบัง 4-5 คะแนนนะสูสีมากมันสูสีไอ้นี่ชลบุรีนี่ก็ 4,500กูจะนับก็นับใหม่ไปเลยผมต้องบอกให้นับไปเถอะนะอยากจะนับที่ไหนนับไปเลยแต่จะนับทั่วประเทศเนี่ยมันมากไปหรือเปล่าก็คือเป็นเฉพาะเจาะจงไปพื้นที่ไหนมีปัญหาก็นับพื้นที่นั้นไม่ต้องไปนับทั้งประเทศถูกต้องกูต้องทำอย่างนั้นกูต้องนับเฉพาะเขตที่มีปัญหาสิจังหวัดที่มีปัญหาพะเยาแรกๆคุณป้าไปว่ามาเนี่ยกลายเป็นว่าแม่งหย่อนพักให้พักตัวเองทำไมไม่โวยบ้างพะเยาก็มีตอนนี้ปทุมก็เงียบแล้วบอกว่าผิดเป็นการลงผิดแล้วที่ไหนศรีสะเกษอีกก็เอาอีกผิดอีกเห็นไหมเสร็จแล้วทำไงเที่ยวนี้คุณก็จะย้ำแต่ชลบุรีชัดแต่ชลบุรีงั้นผมถามคุณชูวิทย์ต่อในรายการเรื่องใหญ่รายวันวันนี้นะฮะคุณวิโรจน์ก็ไปออกรายการกับคุณอ๊อฟนะฮะของช่องวัน31ของเรานะครับมีประเด็นที่คุณวิโรจน์พูดแล้วน่าสนใจนะครับพูดว่าอะไรฟังครับอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องไปคือว่าผมได้เบาะแสจากพลเมืองดีที่เชื่อถือได้ว่าจะมีกลุ่มคนชั่วบางคนจะจัดตั้งกลุ่มอันธพาลสารเลวเข้ามาสร้างสถานการณ์เข้ามาทำร้ายประชาชนหมายถึงว่าเอาม็อบมาชนกันอย่างเงี้ยเหรอครับพูดง่ายๆแล้วก็จะสร้างให้เกิดความวุ่นวายแล้วก็คราวนี้ก็ตำรวจก็จะเข้ามาควบคุมสถานการณ์ผมก็ไปแจ้งให้กับสืบสพเมืองจังหวัดชลบุรีทราบทางนายอำเภอก็น่ารักแล้วทางรองผู้กำกับก็น่ารักบอกว่ายืนยันว่าจะไม่ปล่อยให้คนสารเลวชาติชั่วคนไหนทำพฤติกรรมเร็วๆในจังหวัดชลบุรีก็ทำให้ประชาชนมีความอุ่นใจ
หลักใหญ่ใจความของคุณวิโรจน์บอกว่ามีการจัดตั้งมีการจัดม็อบอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ม็อบมันชนม็อบสร้างสถานการณ์คุณชูวิทย์คิดอย่างไรผมขออนุญาตพักสักครู่นิดเดียวสั้นๆคุณชูวิทย์แล้วเดี๋ยวกลับมาฟังคุณชูวิทย์ต่อครับสักครู่เดียวครับจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่คัดเกรดคุณภาพสดจากสวนถึงมือเปลือกบางเนื้อแน่นหวานฉ่ำวิตามินซีสูงสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมืออยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคายและวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือเสริมสิริมงคลให้เต็มบ้านกับเทศกาลตรุษจีน Thailand Postmart คัดสรรของดีทั่วไทยส่งตรงถึงบ้านเส้นหมี่เตี๋ยวส้มสายน้ำผึ้งกล้วยหอมทองขนมเปี๊ยะไก่ต้มน้ำปลาข้าวสารตาไพร Thailand Postmart เติมเต็มความพิเศษทุกเทศกาลสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Green Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิดกลับมากันต่อครับถกไปเถียงในช่วงนี้นะฮะยังอยู่กับคุณชูวิทย์นะครับเข้าประเด็นเลยนะฮะคุณวิโรจน์ลักษณะดิศรพูดในรายการเรื่องใหญ่ยาวันของช่องวัน31ของเรากับคุณอ๊อฟนะครับก็พูดแบบชัดเจนว่าเนี่ยผมมีข้อมูลมาว่าอาจจะมีการจัดตั้งจากกลุ่มคนเลวแล้วจัดพวกอันธพาลพวกสารเลวเข้ามาสร้างสถานการณ์คุณชูวิทย์มองไงครับคือผมมองงี้ผมมองว่าคุณวิโรจน์เงียบๆดีกว่าแล้วให้กกตเขาทำหน้าที่ไปคุณวิโรจน์เนี่ยเป็นคู่กรณีอยู่พรรคส้มครับอีกฝั่งหนึ่งสุชาติก็อยู่พรรคน้ำเงินภูมิใจไทยการแข่งขันกันเนี่ยมันเป็นการแข่งขันสองฝั่งครับฝั่งส้มคุณก็พยายามจะโยนไปยังไงก็ให้ไม่มีใครแล้วก็คือน้ำเงินนะครับคู่กรณีกันแข่งขันกันมันมีคนชนะอยู่คนเดียวมันไม่มีทางที่จะชนะ2 คนหรือแพ้2 คนเมื่อมีคนชนะคนหนึ่งมีคนแพ้คนหนึ่งไอ้คนแพ้มันก็ต้องโวยวายว่าถูกกันแกล้งถูกงั้นอย่างนี้ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยคุณให้กกตเขาทำหน้าที่คุณให้กกตเขาอยากจะเปิดให้นับใหม่คุณทำให้เกิดมีการนับใหม่แต่ไม่ใช่ว่าคุณไปยุยงส่งเสริมไปสนับสนุนไอ้เด็กเสื้อสีส้มผมทองคนนั้นนะมีอะไรให้โทรมาคือวิโรจน์ไปทำไมผมก็ยังไม่รู้และยังมีอีกคนหนึ่งไอซ์ไปทำไมผมก็ยังไม่รู้ทั้ง2 คนคุณไปแล้วคุณไปคุยจุกจิกจู๋จีกับเด็กนะมีอะไรให้เบอร์กันแล้วติดต่อมาไอ้พฤติกรรมอย่างนี้นี่สิครับผมว่ามันน่ากลัวมากกว่าที่ปากคุณไปพูดเพราะไอ้ตัวคุณมันฝั่งตรงข้ามกันอยู่แล้วการอยู่ฝั่งตรงข้ามกันคุณไม่มีทางที่จะไปพูดชมเชยอยู่คุณก็ต้องไปใส่ว่ามีคนปลุกปั่นมีคนวางแผนจะไปนั่งแล้วมันมีหรือเปล่ามันไม่มีมันมีแต่ฝั่งคุณไอ้ผมเนี่ยนะคุณทีนผมเป็นประชาชนท่านผู้ชมครับผมเนี่ยไม่อยากจะเกี่ยวข้องเลยผมอยากจะให้มันจบด้วยดีนะผมอยากให้คุณหัวหน้าพรรคเนี่ยคุณเท้งเนี่ยนะยอมรับนะการต่อสู้ถ้าจำได้นะคุณก็จะเหมือนกับสหรัฐอเมริกานะตอนที่โดนัลด์ทรัมป์แพ้ครั้งที่แล้วนะแล้วก็มีม็อบบุกเข้าไปในสภาบุกเข้าไปทำลายวันนี้มีคนติดคุกด้วยนะนั่นน่ะเหตุการณ์นั้นน่ะมันก็จะเหมือนกันคือมันไม่ยอมรับแล้วท้ายสุดยังไงคุณก็ต้องทำตามระบบเห็นไหมมันไม่มีทางหรอกครับที่จะนับใหม่ทั่วประเทศเนี่ยนะคุณอาจจะนับฝั่งที่ชลบุรีนะทุกคนยอมให้คุณนับเพื่อความสบายใจคุณนับไปพอคุณเจอผลพวกนี้ขึ้นมาเจอความจริงขึ้นมาแล้วเนี่ยจะ5 เขต10 เขตเอาตามใจชอบเลยนะแต่ขอให้กกตเนี่ยเขาเป็นคนตัดสินถ้าไม่งั้นนะพวกคุณตัดสินกันเองคุณใช้ม็อบมาบีบ
อ้าวแล้วคุณเริ่มใช้นี่การเมืองใหม่ นี่เป็นการเมืองใหม่ใช่ไหมคุณใช้ม็อบมาบีบ ไม่รู้การเมืองใหม่ไม่ใหม่ นี่ไงผมจะบอกว่า แต่เอางี้แต่เป็นว่าการที่คุณวิโรจน์พูดแบบนี้ ไม่ถูก แสดงว่าไม่น่าจะมี หรือว่าถ้ามีจริง ๆ ว่ามีคนจะจัดตั้งม็อบมาม็อบชนม็อบแล้วก็สร้างสถานการณ์แบบเนี้ยถ้ามีจริงๆกับคุณชูวิทย์คิดว่ามันจะมาจากฝั่งไหนอะฮะ มันจะมีฝั่งไหนก็มันมีสองฝั่งนะ โอเคคุณชูวิทย์ตอนนี้มองคือสองฝั่งก็คือ มันมีแค่สองฝั่ง ภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนน้ำเงินกับส้มเท่านั้นเอง แล้วนั่นก็ที่มาทุกวันนี้มันส้มหรือเปล่าล่ะที่มาบอกเขาจะให้นับใหม่เนี่ยมันมีน้ำเงินด้วยเหรอก็น้ำเงินมันชนะไปแล้ว คุณสุชาติก็ยังตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะครับว่าคนที่เข้ามาเดือดร้อนในเขตหนึ่งของชลบุรีเนี่ยเป็นคนนอกพื้นที่ซะด้วยซ้ำไม่ใช่คนในเขต มันไม่ได้ ด้วยซ้ำ ก็ผมบอกไงวิโรจน์ไปเกี่ยวอะไร ไอ้ไปเกี่ยวอะไร ผมต้องบอกว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะโอเคงั้นคุณชูวิทย์บอกเขตไหนมีปัญหานับใหม่ไม่ได้ติดแต่ไม่ใช่ทั้งประเทศนะฮะคุณผู้ชมครับผมขอต่อเนื่องจากสิ่งที่คุณชูวิทย์พูด โอเค ละกันเพราะว่าทางด้านของพรรคประชาชนนะฮะที่อาคารอนาคตใหม่ ก็คือคุณธีระสุธีวรางกูลและก็คุณกิตติชัยเตชะกุลวณิชนะฮะก็เป็นว่าที่สสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนแถลงข่าวครับเรื่องการดำเนินการของพรรคประชาชนในการตรวจสอบการทำงานของกกตในการจัดการเลือกตั้ง 69 นี่นะครับโดยล่าสุดพรรคประชาชนเรียกร้องให้มีการนับคะแนนใหม่ใน 18 เขตเมื่อวานเนี่ยผมอ่านไป 10 เขตแล้วเมื่อวานนี้เป็น 10 อยู่นะวันนี้เพิ่มมาอีก 8 เขตอ่ะไหนเราอ่านไปแล้วเมื่อวานนี้ 10 ขอเพิ่มเติมอีก 8 เขตแล้วกัน 10 เขตเมื่อวานนี้เราไม่ต้องพูดเพิ่ม เป็น เติม เขตที่เขาแพ้ ก็เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกันเขตอันแรกมาเลยอีก 8 เขตของวันนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากเมื่อวานนี้ทีมงานที่น่ารักของผมคุณเอาขึ้นมาเลยฮะผมอ่านตามหน้าจอเลยขึ้นมาเลยฮะนี่จังหวัดสระบุรีเขต1ฮะภูมิใจไทยอยู่ที่ 29,968 ประชาชนอยู่ที่ 29,118 ฮะอันเนี้ยแล้วมีบัตรเสียถึง 3,459 บัตรเลยนะครับอันเนี้ยคุณชูวิทย์คนนับใหม่ไหมมันใกล้เคียงกันมาก นับใหม่ อันนี้นับใหม่ได้เนาะ นับใหม่ อันนี้มีผลนะ คืออย่างนี้มีเหตุผล อย่างนี้มีเหตุผลแต่ว่าคุณต้องดูด้วยนะ ว่ามันมีพรรคอื่นด้วย ไอ้พรรคภูมิใจไทยมีที่มันขาดไป200 คะแนนเนี่ยก็นับใหม่ด้วยสิ แต่นะสระบุรีเมื่อกี้นี้โทษทีทีมงานสระบุรีทีนึงเมื่อกี้นี่อย่าเพิ่งย้ายคุณชูวิทย์ตั้งข้อสังเกตนี่ดีนะไปที่สระบุรีทีนึงแป๊บนึงอันแรกเลยเมื่อกี้เนี่ยนะครับแผ่นแรกเมื่อกี้เนี่ยฮะเอาขึ้นมาแล้วฮะอินโฟแป๊บนึงคุณผู้ชมขออภัยนี่มาอันนี้สุพรรณเมื่อกี้นี่สระบุรีครับเอาสระบุรีขึ้นมาก่อนอันแรกครับเมื่อกี้เนี่ย ใช่ โอเคไม่เป็นไรเอาสระบุรีขึ้นมาก่อนเพราะคุณชูวิทย์ตั้งข้อสังเกตนี่อันไหนนะที่คุณชูวิทย์บอกมีข้อสังเกตคือข้อสังเกตเนี่ยมันไม่ใช่มีพรรคประชาชนพรรคเดียวที่คุณอยู่ระดับ2ที่คุณแพ้หลักร้อยครับมันมีพรรคอื่นๆด้วยโอเคเช่นคุณมีพรรคประชาชนได้อันดับ1นะแล้วพรรคภูมิใจได้อันดับ2หรือพรรคเพื่อไทยได้อันดับ1นะพรรคภูมิใจไทยได้อันดับ2ที่ห่างกันหลักร้อยเนี่ยก็นับใหม่ด้วยดิก็ควรจะนับใหม่ด้วยเปล่าเพราะเขาติดใจมันไม่ใช่ว่าพรรคส้มเป็นพรรคเทวดาพรรคเดียวที่คุณแพ้ไม่ได้พอคุณแพ้แล้วคุณก็ต้องให้นับใหม่มันไม่ใช่อย่างนั้นโอเคแล้วที่สำคัญก็คือการแพ้เนี่ยนะคุณให้นับใหม่เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่านับใหม่แล้วคุณแพ้อีกเนี่ยคุณจะรับผิดชอบยังไงคุณเข้าใจไหมก็รับผลการเลือกตั้งเขาได้นับใหม่แล้วก็ใช่ไงเพราะแต่คุณแพ้อีกก็เหมือนกับว่าคุณเนี่ยพูดจริงนะเขาเรียกอะไรรู้ไหมอะไรแพ้แล้วผ่านคือแพ้แล้วไม่รู้จะเอาข้ออ้างอะไรแสดงว่าคุณชูวิทย์ไม่ได้เอาคืออย่าเอาข้อสังเกตที่เขาสังเกตว่าความผิดปกติของการเลือกตั้งครั้งนี้เอามาเป็นสมการเลยเหรอฮะคือวันนี้เนี่ยมันภาพมันเช่นบัตรเขย่งอันนี้ผมพูดความเป็นธรรมนี่เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกตินะเอาละฮะเพราะอะไรรู้ไหมคุณรู้ไหมว่าคุณไปที่แบงค์เนี่ยคุณเห็นเจ้าหน้าที่ที่นับเงินไหมนับทุกวันขาดกับเกินทุกวันเหมือนกันนับทุกวันก็มีขาดมีเกินอย่างนั้นเลยเหรอมันเป็นไปได้มันไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้มันไม่ควรเป๊ะมันคงเป็นมันจะเป๊ะเนี่ยมันควรจะเป๊ะแต่บางครั้งมันก็มีเหมือนกันที่มันคลาดเคลื่อนกันไปนะเช่นไปบอกว่าบัตรใบนี้เสียนะชูแล้วนะบัตรเสียแล้วไปนับบัตรเสียแล้วบางจริงๆบอกมันไม่เสียนะมันมีนิดหน่อยเขากาไปเลยก่อไปหน่อยนึงอย่างนี้ไม่เสียคือตรงนี้เนี่ยมันต้องเป็นติงกันที่ตรงหน้างานไม่ใช่มาติงกันตอนที่เขาปิดหีบแล้วพอปิดหีบแล้วพอคุณรู้ว่าแพ้พอคุณแพ้คุณก็ไม่ยอมแพ้แล้วเฮ้ยมันโกงโอเคแล้ววันนั้นฝนตกด้วยนะ
เพราะอะไรเพราะเต็นท์ก็อยู่ที่ผมมีหน่วยเลือกตั้งอยู่ที่เขตดินที่ดินที่ผมของ ครับ ผมเป็นเจ้าของก็ผมก็ให้เขตคลองเตยเข้ามาตั้ง ที่สุขุมวิทตรงนี้ใช่ไหม ใช่ที่สุขุมวิท ซอย ฝนก็ตกแล้วเขามาเดินสายไฟ ซึ่งเป็นไปได้นะไฟกระดับก็มี นะ แต่คุณก็มองว่าไอ้ไฟดับมีพัดลม แล้วในโซเชียลก็ปั่นกันใหญ่เลยไอ้นั่นปั่นไอ้นี่ปั่นไอ้นู่นมาโผล่ไม่เกี่ยวข้องกับไปชลบุรีไปเอาด้วยอ่ะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมีการปลุกปั่นเดี๋ยวมีม็อบมาอ้าวแล้วม็อบมาแล้ว2 ม็อบมาทำไมก็ไม่รู้ก็มาแล้วพวกนี้จะตั้งมาหรือเปล่าล่ะผมตั้งข้อสังเกตจะตั้งมาไหม โอเค อยากดังไหมอยากเป็นสสใช่ไหมอยากเป็นนักเคลื่อนไหวไงอยากเป็นเสาไฟฟ้าลงกรุงเทพไงเพราะย้ายมาจากใต้หมดแล้วตอนนี้เสาไฟฟ้า โอเค งั้นผมขออนุญาตคุณชูวิทย์ไปต่อฮะ เมื่อกี้นี้สระบุรีใช่ไหมไปต่อที่สุพรรณเอาขึ้นมาแล้วครับทีมงานที่น่ารักของผม นี่สุพรรณบุรีเขต 1 ครับ ภูมิใจไทยอยู่ที่ 59,148 พรรคประชาชนอยู่ที่ 22,262 ฮะ นับด้วยเหรอ นับอีกเหรอ เขาบอกให้นับ จะให้นับอีกเหรอ เขาร้องขอ ห่างกัน30,000เนี่ยนะ ผมไม่ได้อะไรนะแต่ก่อนคุณยอดเนี่ยคุณสรชัดเนี่ยอยู่ชาติไทยพัฒนาใช่ไหมพื้นที่สุพรรณผมเคยช่วงโควิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมเคยลงพื้นที่ไปทำข่าว แล้วไปเจอคุณยอดแล้วไปเห็นเขาทำงานพื้นที่จริงๆคุณยอดเขาเป็นสสในพื้นที่นี้มันนานหลายสมัยนะฮะ นาน แล้ว มาก เขาลงพื้นที่จริงนะเขาลงพื้นที่เองจริงๆนะ ใช่ แล้วหักคะแนนห่างขนาดนี้ จะนับอีกเหรอ ใม่ผมไม่รู้ บัตรเสียอยู่ที่ 2,035 สุพรรณคุณจะไปสู้เขาได้ยังไงนะฮะ พี่ยอด ผม เขาลง เนี่ย พื้นที่ นะอยู่เป็นรองหัวหน้าพรรคชาติไทยเก่าหัวหน้าผมนะบรรหารศิลปะอาชา ก็เขาคุมมาตั้งแต่30-40 ปีแล้วนะมีเจาะอยู่เขตเดียวอะที่กล้าทำไปเจาะได้อะ แต่สุพรรณไม่ใช่แค่เขตนี้เขตเดียวนะคุณชูวิทย์ที่เขาขอให้นับใหม่ เขาจะขอให้นับใหม่ทั้งจังหวัด ต่อฮะเขต 2 ต่อเลยนี่สุพรรณบุรีเขต 2 ภูมิใจไทยอยู่ที่ 42,523 พรรคประชาชนอยู่ที่ 19,564 ไม่มีเหตุผล บัตรเสียอยู่ที่ 3,138 ไปเขต 3 ต่อครับ ไปดูความห่างระหว่างคะแนนอันนี้กล้าทำขึ้นมา 45,123 ภูมิใจไทยมาอันดับ 2 นะคุณชูวิทย์มาที่ 38,182 นะครับพรรคประชาชนอยู่ที่ 11,526 ห่างจากอันดับ1ประมาณ 33,000 กว่าคะแนนนะฮะ รับใหม่ด้วยใช่ไหม แต่คนที่ร้องขอให้นับใหม่เนี่ยเป็นพรรคประชาชนนะครับไม่ใช่พรรคภูมิใจไทย จริง ๆควรจะเป็นภูมิใจไทยหรือเปล่าที่ขอให้ร้องใหม่ คุณเขามีเหตุผลไหมเขาให้เหตุผลยังไงในการนับใหม่ ทีมงานหาเหตุผล ถูกไหม ด้วยนะครับเดี๋ยว ก็ต้องมี ดี๋ยว เห จะ ตุผลเพราะกกตเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะนับใหม่ได้โดยที่ไม่มีเหตุผล แต่ผมเข้าใจว่าเขาต้องมีเหตุผลและมีหลักฐานไปยื่นประกอบเพราะกกตพูดชัดเจนแล้ว นับใหม่ได้ แต่คุณต้องมีเหตุและผลมีหลักฐาน ถูก ที่ ต้อง ชี้ให้เห็นว่า ใช่ ควรจะนับใหม่ ใช่ อันนี้ผมเชื่อว่าทางด้านของพรรคประชาชนต้องมีแหละครับผมเชื่ออย่างนั้นนะ แล้ว ไม่งั้นก็ มี ไม่ ไหม กล้าร้องเขต 4 ต่อเลยฮะสุพรรณบุรีเขต 4 เขต 4 ภูมิใจไทย 52,000 กว่าพรรคประชาชน 17,000 บัตรเสียอยู่ที่ 4,000 กว่าโอเค คือผมเนี่ยนะผมอยากให้พรรคประชาชนเนี่ย ฮะ ทำงานแบบคนที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยเพราะไม่งั้นบ้านเมืองเราจะมีปัญหา คุณร้องไปหมดทุกอย่างเนี่ยโดยที่คุณแพ้เมื่อพอคุณแพ้เนี่ย ครับ โดยที่คุณช็อกเอางี้ดีกว่า เรายอมรับดีกว่าคุณทินว่า ครับ พรรคส้มช็อกไม่ช็อกผมเชื่อว่าเขาช็อกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะในวันเลือกตั้งเนี่ยผมได้คุยกับแกนนำคนหนึ่งนะ คุยว่า ถามผมว่าผมเลือกพรรคไหน นะแกนำคุณก็รู้จัก นะนั่นแหละนั่นแหละ แล้วคุณชูวิทย์ตอบว่าอะไร คนนั้นแหละนะ แล้วคุณชูวิทย์ตอบว่าอะไร ผมบอกว่าผมไม่ได้เลือกส้ม เอ้า ผมบอกผมไม่ได้เลือกส้มนะแล้วผมก็ส่งให้เขาดูว่าเฮ้ยมีโพยนะผมบอกว่าเป็นโพยแล้วกันว่าคุณได้ประมาณ120ผมพูดตรงเลยนะ120เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมโอ้ยมันน้อยไปหรือเปล่าพี่ แล้วผลปรากฏว่ามันเป็นอย่างนั้นเพราะเขาคิดว่าเขาจะได้200ผมรู้ใจเขาเพราะครั้งแล้วเนี่ยเขามาหาผมเนี่ยเขาคิดว่าเขาได้101แต่ปรากฏว่าเขาได้150ไอ้ครั้งนี้ได้150หัวใจพองโตเพราะหาเสียงอย่างนี้น้ำตาไหลน้ำตาคลอนั่น200คิดว่าต้องได้ธนาธรก็คิดแบบนั้นแต่คุณเข้าใจไหมคนพวกนี้คุณเห็นกรอบสีนี้ไหมเขาอยู่ในกรอบนี้เขาไม่เคยคิดอะไรนอกกรอบพอไม่คิดอะไรนอกกรอบเนี่ยเขาก็จะไม่สัมผัสกับชีวิตชนบทการที่คุณเอาเด็กใหม่เนี่ย
ไปลงสู้กับพวกบ้านใหญ่เนี่ยคือคุณจะไปบอกเขาจ่ายเงินเนี่ยผมถึงท้าคุณไงผมให้คุณเลย30 ล้าน50 ล้านแล้วเอาไปลงมันก็ไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่ว่าใครพกเงินไปแล้วไปลงแล้ว มันไม่มีความผูกพันระหว่าง ใช่ ตัวแทนกับคนในพื้นที่ มันไม่มี เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาไม่เข้าใจไงเขาถึงบอกเขาไม่ต้องดูแล ดังนั้นมันถึงได้แต่กรุงเทพไงเพราะกรุงเทพเนี่ยมันไม่สนใจไงทุกอย่างมันพร้อมแล้วไงมันเห็นส้มในโซเชียลส้มกูก็ส้มหมดเลยมันก็เลยกลายเป็นส้มทั้งหมดอยู่ในแต่ในกรุงเทพซึ่งในกรุงเทพมันไม่ได้รู้เรื่องการเมืองอย่างที่ผมบอกเที่ยวที่แล้วก็มาว่าผมว่าไม่รู้ คุณชูวิทย์ครั้งที่แล้วที่พูดคุณชูวิทย์รู้ใช่ไหมครับว่าทัวร์ลงคุณชูวิทย์หนักมากเลยนะ ที่คุณชูวิทย์ ผมชอบอยู่แล้ว ที่คุณชูวิทย์บอกว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยคือไม่ทันการเมืองประมาณนั้นนะ ก็จะมันจะทันได้ยังไงล่ะคุณมันจะทันได้ยังไงถ้าทันนั้นโดนไอ้44เนี่ยโดนไปแล้วเนี่ย ที่ผมบอกเนี่ยแล้วจะทันได้ยังไงเพราะว่ายายไอ้อย่างเงี้ยตอนนี้เริ่มเปลี่ยนแล้วนี่เริ่มเปลี่ยนแล้วนะนิสัยเนี่ยอ้าวกลายเป็นนักการเมืองแบบพูดครึ่งหนึ่งอะนะเวลาไปลงพื้นที่ก็บอกว่าไอ้นี่นะสุชาติเนี่ยผมไม่ได้ปกป้องสุชาตินะแต่ว่าบอกสุชาติเนี่ยไม่ได้เข้าสภาไม่ได้มาประชุมสภาพวกเราประชุมสภาก็คุณประชุมสภาอย่างเงี้ยออกกฎหมายแบบเนี้ยคุณจะร่างกฎหมายสถาบันอย่างเงี้ยเอาพระมหากษัตริย์ออกจากระบบความมั่นคงของรัฐเนี่ยคุณทำไปได้ยังไงแล้วเขาเตือนคุณแล้วคุณก็ไม่เชื่อไอ้นี่คือสิ่งที่คุณทำคุณชูวิทย์ไม่ได้ดูถูกคนรุ่นใหม่เกินไปใช่ไหม ผมไม่ได้ดูถูกคนรุ่นใหม่แต่คุณทินต้องเข้าใจว่าเขาต้องมีประสบการณ์โอเคอันนี้ผมเห็นด้วยจากคนที่อายุก็ไม่น้อยแล้วต้องมีประสบการณ์เขาต้องมีประสบการณ์ ผมจะไปดูถูกเขาเรื่องอะไร แต่เขาไม่มีประสบการณ์เสร็จแล้วเขาก็จะคิดฝันอะไรเกินไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างรัฐเปลี่ยนแปลงอนาคตโดยความรวดเร็วซึ่งผลสะท้อนออกมาเนี่ยมันเห็นอยู่แล้วว่าคุณทินแค่2 ปีเองนะที่พิธาพูดบอกว่าลบกับเพื่อนพันไม่เชื่อว่าจะชนะแค่2 ปีเท่านั้นนะคุณเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าพรรคที่ประเมินสถานการณ์ผิดพลาดภายใน2 ปีเองนะจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะที่มันอันตรายมากเลยนะแล้วถ้าเกิดคุณมาเป็นผู้นำจริงๆแล้วคุณประเมินอนาคตผิดพลาดภายในปี2 ปีเนี่ยประเทศชาติไม่เสียหายเหรอนี่คือสิ่งที่ผมพยายามเตือนพยายามสอนผมก็เลยเปิดภารกิจสงครามสั่งสอนปรากฏว่ามาด่าผมสื่อก็มาว่าผมพอไปดูคอมเมนต์ถล่มชูวิทย์ก็เลยเล่นด่าชูวิทย์ไปด้วยผมไม่โกรธหรอกเพราะอะไรผมไม่มีคะแนนแต่ท้ายสุดมันเป็นแบบที่ผมพูดหรือเปล่ามันก็เป็นแบบที่ผมพูดแล้วยอมแพ้ไหมไม่ยอมแพ้ไปอะไรเอาเที่ยวนี้นับใหม่อีกนับใหม่เอาเดี๋ยวพูดถึงนับใหม่ผมขอไปต่อผมยังเหลือประมาณสัก 4-5 เขตจะได้จบไปนะฮะเมื่อกี้นี่สุพรรณไปที่เขต4แล้วใช่ไหมเขต5มาดูคะแนนนิดนึงไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับคุณผู้ชมจะได้เห็นนะฮะภาพรวมของทั้ง18เขตนี่คือเขตที่5ของสุพรรณบุรีนะครับประชาชนมาที่ 23,000 คะแนนส่วนภูมิใจไทยมาที่ 57,000 คะแนนบัตรเสียที่ 4,000 กว่าอันนี้ก็ตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่าจะนับใหม่ด้วยเหตุอะไรก็ต้องรอเขาชี้แจงนะครับจากสุพรรณบุรีทั้งหมด5เขตถ้าขอให้นับใหม่ไปต่อครับมีอีกครับ ต่อเลยฮะพื้นที่ต่อไปที่จะให้นับใหม่ก็คือจังหวัดนครราชสีมาเขต2คุณผู้ชมครับอันเนี้ยยังพอสูสีครับเพื่อไทยอยู่ที่ 37,000 กว่าคะแนนประชาชนอยู่ที่ 34,000 กว่าคะแนนบัตรเสียอยู่ที่ 2,900 กว่าคะแนนอันนี้อาจจะมีเหตุผลที่บอกเฮ้ยมันใกล้เคียงสูสีอาจจะนับใหม่ได้อันนี้อาจจะเข้าเงื่อนไขได้นะครับต่อครับมีอีกไหมอีกกี่เขตอีก2ไหมต่อครับนี่จังหวัดเชียงรายเขต6อันนี้เริ่มใกล้ขึ้นมานิดนึงนะครับกล้าทำอยู่ที่ 26,000 กว่าประชาชนอยู่ที่ 23,469 บัตรเสียอยู่ที่ 4,900 อันเนี้ยน่าคิดบัตรเสีย 4,900 เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการนับใหม่ก็อาจจะฟังดูมีเหตุและผลของมันในตรงนี้นะครับและอีกที่หนึ่งเชียงใหม่สุดท้ายใช่ไหมเชียงใหม่ครับเปิดมาตึ้งเชียงใหม่เขต6กล้าทำอยู่ที่ 30,000 กับอีก287คะแนนประชาชนอยู่ที่ 21,582 แต่บัตรเสียก็ไม่น้อยนะ 5,720 ใบ 20 คะแนนแต่อันนี้ก็ต้องดูนะฮะว่าทางด้านของพรรคจะให้เหตุผลของการนับใหม่ว่าอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับแต่ที่แน่ๆนะครับคุณผู้ชมเหตุผลเนี่ย ที่เขาแจ้งมา อย่างนี้นะครับเรายอมรับผลการเลือกตั้งแพ้ชนะเป็นเรื่องยอมรับได้แต่โกงการนับคะแนนเรารับไม่ได้ทุกคะแนนเสียงของประชาชนคือเจตจำนงที่เราต้องปกป้องนี่คือในโพสต์ของพรรคประชาชนนะในเพจของเขานั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเขากำลังสื่อว่าอาจจะมีการโกงการนับคะแนนหรือไม่เขาถึงต้องการให้นับใหม่อันนี้เข้าใจได้ในสิ่งที่เขาต้องการแต่ที่แน่ๆครับคุณผู้ชมครับคุณยิ่งชีพไอรอคุณชูวิทย์คุณยิ่งชีพไอรอบอกว่าเขาโพสต์นะบอกว่าคะแนนจริงๆเนี่ยนับครบ 100% ตั้งนานแล้วตั้งแต่วันเลือกตั้งจบแล้วแต่รายงานแค่ 94%เพื่อเอาไว้แก้คะแนนภายหลังหรือไม่
นี่คือข้อสังเกตที่คุณยิ่งชีพตั้งเอาไว้คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังคุณชูวิทย์วิเคราะห์ประเด็นนี้ว่าเป็นอย่างนั้นจริงเหรอสักครู่เดียวครับ ใครที่มองหาเครื่องปั่นเร็วแรงระดับมือโปรนะครับเชฟขอแนะนำเครื่องปั่นอเนกประสงค์ Powerful เครื่องนี้นะครับซึ่งปั่นได้หลากหลายเมนูจาก Seeger Electric นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ และเครื่องปั่นนี้มีขนาดใหญ่พิเศษถึง 2 ลิตร ปั่นได้เยอะเร็วแรงละเอียดนะครับและที่สำคัญนะครับมอเตอร์ผลิตจากทองแดงทนอึด ปั่นต่อเนื่องทีเดียวจบไม่ต้องปั่นหยุดระหว่างปั่นนะครับเรายังสามารถเติมส่วนผสมทางช่องด้านบนนี้ได้ และใช้แท่งคนเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน และด้วยพลังมอเตอร์สูงถึง 2,500 วัตต์ปั่นได้ละเอียดรอบทิศทางไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งหรือการปั่นในปริมาณเยอะๆและที่สำคัญนะครับทำความสะอาดง่ายจึงทำให้ปั่นได้อย่างต่อเนื่องสำหรับใครนะครับที่สนใจเครื่องปั่นพลังสูงเครื่องนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับใครที่มองหา ฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียวย ามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ ดูนิทานย้อนหลัง อ่านอีบุ๊กสนุกๆ ทำตารางเรียนออนไลน์ฟรี ค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ terodigital.com/kidsfun แล้วเจอกันนะ น้องฝัน สา ดี ยน้ำผึ้งจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ คัดเกรดคุณภาพ สดจากสวนถึงมือ เปลือกบาง เนื้อแน่น หวานฉ่ำ วิตามินซีสูง สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ อยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป 2 แบรนด์ดัง การันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณ แดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคาย และวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานี คัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่ สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมส่งไปเถียงในช่วงนี้ยังอยู่กับคุณชูวิทย์นะฮะเอาประเด็นของคุณยิ่งชีพแล้วกันคุณผู้ชมครับคุณยิ่งชีพแห่งไอลอนะครับก็บอกว่าโพสต์นะฮะบอกว่าจริงๆเนี่ยการนับคะแนนมันนับเสร็จ 100% ตั้งแต่วันเลือกตั้งจบเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังโชว์แสดงผลว่านับคะแนนไปแล้ว 94% ค้างอยู่ 94% นะฮะและไม่รายงานให้ครบนะครับเหมือนกับว่าจะมีการแก้ไขคะแนนได้หรือไม่ก็คือเพื่อเอาไว้แก้ไขไงค้างอยู่ที่ 94% ไปเรื่อยๆคุณชูวิทย์มองประเด็นนี้ยังไงครับ คุณทินครับ อะไรฮะ ผมอยากจะพูดแบบช้าๆหน่อยนะ ฮะ พูดแบบผู้ใหญ่ ฮะ คือบ้านเมืองเนี่ยมันเกิดความวุ่นวายขึ้นมา ก็เพราะคนต่างๆ ซึ่งทำเป็นเครือข่ายเป็นกระบวนการกูจะสังเกตได้ว่าเวลาที่คุณแพ้เวลาที่คุณไม่สมปรารถนา ก็จะมีกระบวนการที่จะเกิดขึ้นกระบวนการนี้เกิดขึ้นภายหลังจากที่ผลคะแนนออกมา โดยตั้งต้นที่ชลบุรีที่เดียวซึ่งที่ชลบุรีเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้แพ้กันแบบ
นิดๆหน่อยๆ 4-5,000 คะแนน ครับ หลังจากนั้นแล้วเครือข่ายนี้ซึ่งผมพูดเลยนะ เครือข่ายนี้จะมีอาจารย์ ซึ่งคุณก็รู้แล้วอาจารย์ไหนที่เป็นอาจารย์ส้มนะจะมีนักเคลื่อนไหวที่พร้อมจะออกมานะม็อบต่างๆนะจะมีองค์กรต่างๆนะผมไม่เอ่ยชื่อหรอกนะแต่ว่าก็จะเป็นองค์กรที่อ้างตัวนั่นแหละนะรออะไรทั้งหลายต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะแล้วก็จะมีกลุ่มนักศึกษาทั้งหมดเนี้ยผมจะเรียกว่ากระบวนการซึ่งมีตัวการและมีตัวสนับสนุนผมเกรงอยู่อย่างเดียวอะไรครับเกรงว่าไอ้กระบวนการต่างๆเหล่านี้เมื่อเกิดความวุ่นวายขึ้นมาในระดับหนึ่งเนี่ยนะมันก็จะมีคนไปนั่งร้องซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่าผมไม่รู้มียังนะแต่ว่าเดี๋ยวก็คงจะต้องมีร้องยุบพรรคประชาชนอีกเพราะเป็นตัวการปลุกปั่นทำให้เกิดความวุ่นวายเช่นที่ชลบุรีอย่างเช่นวิโรจน์นะไอ้นะเด็กผู้หญิงนะซึ่งจะทำให้ภาพออกไปเห็นว่าคือคนที่มันมีวุฒิภาวะเนี่ยมันไม่พูดมันไม่ออกเสียงคุณจะเห็นไหมเพราะกกตเนี่ยเขาเป็นองค์กรกลางซึ่งต้องให้เขาทำหน้าที่ก่อนจะแบบโอ้โหจะใส่ไม่ยั้งเลยคือทั่วประเทศเนี่ยมันไม่ใช่ว่าหน่วยเลือกตั้งแค่100 หน่วย1,000 หน่วย10,000 หน่วยนะเป็นแสนหน่วยมันเป็นแสนหน่วยเพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆเนี่ยคุณต้องให้เวลาเขาในระดับหนึ่งถูกนะมันไม่ใช่ว่าวันนี้วันที่อะไร10วันนี้วันที่11นั่นแหละเลือกตั้งวันที่8เพิ่งวันที่8เองถ้ามัน2 วันเองนะก็คือ9 10วันนี้11ก็เข้าสู่วันที่3นั่นแหละคุณเอาแค่3 วันนี้เองนะคุณจะสรุปอะไรรวดเร็วป่านนั้นก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นรายการนะครับว่าปี66เนี่ยเลือกตั้ง14 พฤษภากว่าจะรับรองประกาศผลเนี่ยคือ19 มิถุนายนถ้าผมจำไม่ผิด19เดือนกว่าแล้วคุณเห็นใครเงียบสงบไหมตอนนั้นเขาอีกฝั่งไม่ตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยฝั่งน้ำเงินนะคือผมเนี่ยคนกลางผมไม่ตำหนิหรอกคือส้มใจร้อนพอส้มใจร้อนผิดหวังก็ต้องออกมาระบายออกมาทำการลักษณะที่ว่าเหมือนกับว่าโอ้โหตัวเองเนี่ยถูกโกงนะทั้งที่ไอ้สุพรรณเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะโกงยังไงไปตั้ง2-3 หมื่นนะห่างกันตั้ง2-3 หมื่นแล้วก็พรรคอื่นๆเนี่ยเขาก็มีนะที่คลาดกันแค่100-200แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่นะผมตบโต๊ะไว้ตรงนี้นะท้ายสุดแล้วเนี่ยพรรคประชาชนได้มาเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะมันต้องลบอีก10ไอ้ตรง44ไงที่ผมบอกก็โดนแน่ยังไงก็ต้องลบ10นะไม่ว่ามันตกผลึกไปที่ตัวเลขที่เท่าไหร่แต่ต้องลบอีก10แน่นอนเพราะว่า44สสเพราะ44ที่ตรงนี้คือตัวที่สำคัญที่สุดเพราะตรงนี้คือหัวใจเลยคือเป็นโอกาสที่รอดยากเราการเลือกตั้งเนี่ยเราปล่อยให้กกตไปสักพักหนึ่งคุณจะออกมาประท้วงคุณจะออกไปนั่งรวมตัวนะจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณคิดว่าบ้านเมืองเนี่ยมันจะต้องมีกฎกติกาซะหน่อยหนึ่งคุณจะไปพูด94อีก6เอาไว้โกงคือพูดได้หมดแหละวันนี้โซเชียลลงไปก็แชร์กันไปให้ทั่วเพราะฉะนั้นผมว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะเราต้องใจเย็นซะหน่อยอยากจะให้สติสังคมนะถ้าเกิดเอาไปพูดยุยงส่งเสริมกันเข้าไปไอ้คนนี้ก็มาพูดคนนั้นก็มาพูดมันจะเป็นเครือข่ายแล้วมันจะเป็นกระบวนการพอเป็นกระบวนการมันจะมีตัวการแล้วก็มีตัวสนับสนุนเพราะฉะนั้นตัวสนับสนุนก็จะเป็นคนต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะซึ่งจะทำให้บ้านเมืองเนี่ยคือมันต้องการเลือกตั้งไม่ใช่เหรอเพราะคุณบอกคุณเลือกตั้งคุณโกงเอาคุณเอาหลักฐานมาโอเคอันนี้ชัดเจนผมว่าสิ่งที่คุณชูวิทย์กำลังสื่อเนี่ยชัดเจนทีนี้ผมขอถามเพิ่มเติมว่าถ้า44สสที่คุณชูวิทย์ฟันธงว่ายังไงก็โดนเหมาเข่งนะคือโดนทั้งหมดว่างั้นเถอะถ้าโดนไปแล้วนั่นหมายความว่าคุณเท้งก็อยู่ในลิสต์นี้นะแสดงว่าหัวหน้าพรรคก็ต้องเปลี่ยนผู้นำฝ่ายค้านก็ต้องเปลี่ยนถ้าเป็นอย่างนั้นนะถ้าสมมติเขาเป็นฝ่ายค้านในการชุดนี้นะถ้าอย่างนี้ในมุมของคุณชูวิทย์ใครจะขึ้นมาแทนอันนี้คือคำถามนะฮะอีกประเด็นหนึ่งคุณชูวิทย์ฟันธงบอกว่าจะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลระหว่างภูมิใจไทยเพื่อไทยกับกล้าทำ300ให้โลเปิดถ้วยแทงกับผมบอกแล้วไง
ก็300 กว่าแล้วอะ แต่ประวัติศาสตร์ก็อาจจะจารึกไว้ว่านี่คือรัฐบาลที่อาจจะแข็งแกร่งที่สุดนะแต่ในเวลาเดียวกันมันหลายก๊กหลายกวนหลายตระกูลเหลือเกินไอ้หลายก๊กหลายกวนหลายตระกูลนะมันจะสร้างปัญหาหรือเปล่าแล้วมันจะทำให้มันแตกหรือเปล่าแล้วรัฐบาลจะอยู่ถึง4 ปีได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่ออนไลน์ต่อตอนนี้นะครับเทโรดิจิทัลใน YouTube นะ Facebook ถกไม่เถียงไปคุยกันต่อกับคุณชูวิทย์นะครับสารทีวีคุณชูวิทย์ครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา อยากมีบ้านนึกถึงแอปบ้านบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Androidกลับมากันต่อนะครับตัววิทยในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมยังอยู่กับคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะครับผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้อยากจะเรียนเชิญให้ช่วยกันโหวตเข้ามาหน่อยนะครับคำถามของเราง่ายๆเลยนะครับคุณคิดว่าถ้านับคะแนนใหม่นะครับผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรกอไก่เปลี่ยนแปลงขอไข่เหมือนเดิมคุณคิดว่าอย่างไรนะครับโหวตกันเข้ามาหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับที่ติดตามการเมืองณตอนนี้อย่างที่ผมเรียนไปนะครับนี่มันผ่านมาแค่3วันนะถ้าไม่นับวันที่8นะวันที่เราเลือกเนาะก็คือ90แล้วนี่เข้าสู่วันที่3วันที่11นะครับก็เห็นได้ถึงความเคลื่อนไหวต่างๆบนโลกออนไลน์เองก็ดีนะครับความวุ่นวายในพื้นที่ต่างๆคุณผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคงจะต้องจับตากันอย่างต่อเนื่องนะครับว่าสุดท้ายสุดมันจะไปจบลงด้วยอย่างไรนั่นคือหนึ่งในคำถามที่ผมจะถามคุณชูวิทย์นะฮะคุณชูวิทย์มองเกมว่ามันจะจบอย่างไรนะครับโดยเฉพาะในประเด็นของเรื่องของการนับใหม่คุณชูวิทย์บอกถ้ามีปัญหาตรงไหนก็นับปัญหาตรงนั้นแหละไม่ต้องไปนับใหม่ทั้งประเทศนะครับแต่มันจะถูกยกระดับขึ้นมาให้มีการเรียกร้องถึงการนับใหม่ทั้งประเทศหรือไม่นะครับซึ่งก็ต้องระวังแล้วก็ต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับกกต.เองตอนนี้ก็ต้องทำงานอย่างเต็มที่ในการที่จะอธิบายในสิ่งต่างๆนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างไม่ว่าจะเป็นบัตรนะสีเขียวกับสีชมพูไม่เท่ากันเลือกสสเขตกับบัญชีรายชื่อไม่เท่ากันเขย่งกันบางพื้นที่นี่ห่างกันประมาณหมื่นกว่าใบเลยนะครับมันเป็นไปได้อย่างไรก็ต้องคิดรวมถึงใบนับคะแนนที่คนอ้างว่าไปเจออยู่แถวชลบุรีเขต 1ในถังขยะใช่ไหมที่ไปเจอแล้วก็มีมาเปรียบเทียบกับใบที่มันตั้งอยู่บอร์ดใบนับคะแนนมันมีทั้งส่วนที่จริงจริงและไม่ส่วนที่ไม่จริงเนี่ยมันก็เลยสับสนวุ่นวายทีนี้ส่วนที่ไม่จริงเนี่ยมันถูกขยายในโซเชียลเพื่อให้ไปเข้าข้างในฝั่งหนึ่งในฝั่งที่แพ้พอฝั่งที่แพ้ก็หาว่าเป็นฝั่งที่ถูกโกงดังนั้นผมถึงบอกว่าเอาละเราอย่าไปเข้าข้างใครนะเราให้เวลา
ครับ เพราะถ้าเราไม่ให้เวลาคนที่ทำงานเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเชื่อใครได้ ถูก เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ฝั่งนี้มันต้องว่าของมันถูกไอ้ฝั่งนี้ก็ต้องว่าของเขาถูก ดังนั้นขอให้เวลาคุณอาจจะกำหนดเวลาได้นี่ใช่ไหมคุณบอกว่าให้เวลากกตไม่ใช่ว่าคุณก็จะมาถึงก็จะโป้งเลย2 วัน 3 วันกูจะเอาแล้วโกงคุณก็ให้เวลาได้นี่คุณจะให้เวลากี่วัน ซึ่งกกตผมก็ไปเขาก็ชี้แจงอยู่นะชี้แจงอยู่ทุกวี่ทุกวันก็เอามาเลยแล้วก็จะเอาแผนกเอาตรงไหนเหตุผลไหนแล้วให้กกตเขาบอกมาว่าตรงนี้มีข้อผิดพลาดอะไรตรงนี้มีข้อผิดพลาดอะไร ตรงนี้คือการทำงานแบบผู้ใหญ่แบบที่ว่าสามารถที่จะชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจประชาชนไม่ใช่ประชาชนฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะประชาชนที่เขาเป็นคนไทยทั้งหมดที่อยู่ตรงกลางเนี่ยได้เข้าใจว่าอย่าไปบอกว่าเป็นการโกงที่มันอะไรครั้งประวัติศาสตร์อันนี้มันวัฒกรรมอีกวัฒกรรมหนึ่งนะอาการนับใหม่ทั่วประเทศเนี่ยมันก็เป็นอีกวัฒกรรมหนึ่งนะมันจะไม่สามารถจะนับใหม่ทั่วประเทศได้หรอกครับถ้าอย่างนั้นมันเลือกตั้งใหม่ทั่วประเทศไปเลยไหมดังนั้นการนับเฉพาะเขตที่มีปัญหาก็คือทางออกที่ดีที่สุดโอเคคุณชูวิทย์ผมขออนุญาตไปต่อเลยนะครับประเด็นนี้เป็นประเด็นที่อดีตสสกทมพรรคประชาชนออกมาโพสต์สตอรี่ใน Facebook ส่วนตัวนะฮะแล้วก็ฟาดคุณเท้งณัฐพงศ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนนะฮะแล้วมันจะไปลิงก์กับสิ่งที่คุณณัฐพงศ์ถูกวิพากษ์วิจารณ์ตอนที่ไปออกรายการของพี่ยุทธแม้แต่พี่ชูวิทย์เองก็วิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นนี้เช่นเดียวกันและมันก็จะไปลิงก์สู่ 44 สสทุกอย่างมันลิงก์กันหมดนะฮะเพราะฉะนั้นผมขอเปิดประเด็นนี้กับคุณแก้วตาทิศนาชุนหวันท่านโพสต์ไว้อย่างนี้นะครับฟาดเลยนะฮะเป็นการโพสต์คลิปวิดีโอขณะที่คุณเท้งให้สัมภาษณ์รายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของคุณสรยุทธสุทัศนจินดาก่อนจะมีการเขียนข้อความบอกว่าลาออกเถอะไร้ภาวะผู้นำนี่นะฮะและยังมีการเขียนข้อความถึงคุณเท้งอีกว่าไม่ได้มีศักยภาพในการเป็นผู้นำคุณเท้งคุณไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ไม่ได้แสดงความรับผิดชอบต่อหน้าที่ในการลาออกจากตำแหน่งตั้งแต่ตอนที่ยกมือให้คุณภูมิใจไทยการคัดเลือกผู้สมัครฟอกเงินยาเสพติดและปล่อยผ่านเรื่องเว็บพนันจนเรื่องแดงทีหลังและมีทิ้งท้ายด้วยนะบอกว่าคุณยึดติดกับตำแหน่งกระหายอำนาจทั้งที่ไม่มีศักยภาพจนมันเป็นแบบนี้มุมมองของคุณชูวิทย์คิดว่าคุณเท้งควรลาออกไหมคือเขามีส่วนที่จะรับผิดชอบการลาออกเนี่ยมันต้องแล้วแต่วุฒิภาวะของคนที่เป็นผู้นำครับโดยปกติเนี่ยถ้าคุณไปถามที่ประเทศต่างประเทศเนี่ยถ้าแพ้เนี่ยนะแล้วคุณคาดหวังอย่างนี้นะก็ต้องลาออกอันนี้ผมพูดถึงวุฒิภาวะของแต่ละคนแต่เนื่องจากของเท้งเนี่ยผมสงสารเขาซื่อดีดูหน้าตาแล้วซื่อนะฮะเพราะคนที่บัญชาการจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เท้งไงที่ผมบอกเลยก็ทุกครั้งเนี่ยทุกครั้งที่ผมย้ำคือเท้งเป็นแค่คนออกหน้าคนหนึ่งคนอยู่เบื้องหลังคือธนาธรแล้วจริงๆเนี่ยถ้าผมพูดลึกอีกนิดเดียวนะคุณดินจะเข้าใจว่าคำว่าผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยไม่ควรที่จะกระทำถึงได้ถึงแบบนี้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะมีคนไปร้องแบบไหนที่ไม่ควรจะทำไปดีเบตนะไปดีเบตเลยคุณเป็นผู้ช่วยหาเสียงคุณไปดีเบตคุณไปออกนโยบายพูดเรื่องนโยบายซึ่งจริงๆคำว่าผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยมันไม่ได้ให้คุณทำถึงขนาดนั้นคือกกต.ต้องจำกัดคำว่าผู้ช่วยหาเสียงเพราะว่าผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยยังมีคดีอยู่ด้วยซ้ำยังถูกจำกัดสิทธิ์อยู่ด้วยซ้ำแต่การจะเป็นผู้ช่วยหาเสียงมานั่งคุยกับคุณไปนั่งดีเบตบนเวทีไปพูดเรื่องนโยบายซึ่งมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องดังนั้นบาลานซ์ของการพูดเนี่ยเท้งก็เลยจะถูกลดบทบาทไปไงแทนที่เท้งจะต้องรับผิดชอบไอ้เท้งมันก็บอกว่ามันมีคนหนึ่งออกไปพูดผู้ช่วยหาเสียงมากกว่าผมอีกผู้ช่วยหาเสียงพูดไปทางธนาธรเท้งพูดไปทางนะบางครั้งมาพูดไม่ตรงกันนี่คือปัญหาของประเทศไทยว่ามันมีนอมินีที่ไม่ยอมรับตัวเองว่าเป็นนอมินีที่อยู่เงียบๆนะไม่ต้องไปออกเสียงของมันเยอะเกินไปไงเลยล้นแล้วต้องออกมาแสดงตัวเองยังโดนว่ายังไม่ถึงเวลาที่ถูกจำกัดสิทธิ์โดนโทษแบนอยู่เลยแต่ละคนเนี่ย10 ปียังโดน10 ปีตอนนี้ยังเหลือ 4-5 ปีเลยแต่ตัวเองก็ออกมาปราศัยบ้างละออกมาดีเบตออกไปหาเรื่องนู้นเรื่องนี้มามันทำให้ลดทอนความเป็นหัวหน้าพรรคของเท้งไปเพราะฉะนั้นคุณชูวิทย์เห็นใจคุณเท้งใช่ไหมในมุมนี้ในมุมนี้เขามันเป็น
คุณเขาไม่ใช่หัวหน้าพรรคตัวจริงอย่างนี้ดีกว่าแล้วจะพูดอย่างนี้ผมพูดเลยว่าเขาไม่ใช่หัวหน้าพรรคตัวจริงพอไม่ใช่หัวหน้าพรรคตัวจริงเนี่ยการที่จะให้เรียกเขาลาออกเนี่ยแม่งออกไปไม่ออกก็มีค่าเท่ากันเนี่ยเพราะคนสั่งการจริงๆมันไม่ใช่ทิ้งคุณชูวิทย์พูดประเด็นนี้นะฮะผมพูดตรงๆเลยมันจะไปสอดคล้องกับสิ่งที่อาจารย์ประวินได้โพสต์เอาไว้คุณผู้ชมครับแต่ก่อนที่ไปที่อาจารย์ประวินอันนี้เป็นความรู้ให้เพิ่มเติมสำหรับใครที่อาจจะคุณแก้วตานะฮะทิศนาคือใครคุณแก้วตาทิศนาชุนหวันเป็นอดีตสสกทมพรรคประชาชนนะครับที่ไม่ได้ไปต่อกับพรรคในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับเนื่องจากว่าไม่ผ่านการคัดเลือกเป็นผู้สมัครสสในนามของพรรคประชาชนนะครับซึ่งพรรคประชาชนเองก็ส่งคุณเสกสิทธิ์แย้มสงวนศักดิ์ลงสนามแทนนะครับนี่คือคุณแก้วตาคือคนนี้นะครับเขาชอบคนเชื่อฟังคุณแก้วตาเนี่ยได้รับการตั้งฉายาสภาประจำปี 2567 นี่คือสื่อมวลชนประจำรัฐสภาเป็นคนตั้งเองนะฮะผมไม่ได้ตั้งนะฮะตั้งว่าให้เป็นดาวดับคู่กับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอดีตสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคพลังประชาชนนี่คือโทษทีฮะพรรคพลังประชารัฐแล้วไปบวกประชาชนกับพลังประชารัฐโอ้ยินเลยเพี้ยนแล้วผมเมายาอะไรนะแก้ไอนะโอเคต่อกันนิดนึงที่ผมค้างไว้เมื่อสักครู่นี้สิ่งที่คุณชูวิทย์บอกว่าอาจจะเห็นใจเพราะว่าตัวคุณเท้งเองไม่ได้เป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจทั้งหมดใช่หรือไม่อาจารย์ประวินก็คือศาสตราจารย์ดร.ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ท่านโพสต์ Facebook นะฮะถึงคุณเท้งซึ่งเนื้อหาค่อนข้างยาวนะครับแต่สรุปนะครับอย่างนี้บอกว่าคุณเท้งเนี่ยเป็นคนน่ารักอบอุ่นมีความเป็นผู้นำที่ไม่เหมือนผู้นำพรรคที่ผ่านมาแต่คุณเท้งก็ทำงานภายใต้ข้อจำกัดเช่นต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดของพรรคที่อำนาจตัดสินใจไปอยู่ที่โปลิตบูโรที่ไปอยู่ที่ผู้ก่อตั้งพรรคแต่เมื่อเท้งตัดสินใจผิดเท้งกลับต้องรับคำด่าแทนโปลิตบูโรก็ลอยตัวซึ่งอาจารย์ประวินก็แนะนำบอกว่าโปลิตบูโรควรปล่อยให้ผู้นำรุ่นใหม่ทำงานด้วยตัวเองซึ่งโปลิตบูโรคืออะไรคำนี้นะฮะคุณผู้ชมซึ่งปกติใช้เรียกอะไรรู้ไหมฮะใช้เรียกคณะกรรมการบริหารสูงสุดของพรรคคอมมิวนิสต์ฮะ9 คนเพื่อเปรียบเปยว่ากลุ่มผู้มีหน้าตัดสินใจตัวจริงไม่ใช่คุณเท้งหรอกแต่จะมีกลุ่มถูกต้องเลยที่อยู่เหนือคุณเท้งนี่คืออาจารย์ประวินเขียนอย่างนี้นะถูกต้องอาจารย์ประวินก็เห็นก็สอดคล้องกันผมเห็นถูกต้องอยู่แล้วเพราะว่าถึงบอกว่าเท้งเนี่ยมันจะรับผิดชอบได้ยังไงเมื่อบางอย่างมันไม่ได้สามารถตัดสินใจเองได้แล้วก็ลักษณะท่าทางของเท้งเนี่ยบางอย่างเนี่ยพูดด้วยใจจริงนะผมเห็นร้องไห้วันนั้นแล้วนะผมก็กึ่งสงสารมันนะกึ่งนะฮะกึ่งเพราะว่าจริงๆเนี่ยเราไม่ควรร้องไห้เราควรที่จะเขาอาจจะอัดอั้นตันใจป่ะก็อัดอั้นตันใจกูอัดอั้นตันใจนึกว่าโอ้โหไม่อยากทำอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ทำว่าโดนสั่งไม่ทำแบบนี้เหรอไม่รู้ก็มันไม่ได้ไงเพราะว่าคนที่จริงๆออกมารับผิดชอบธนาธรไปไหนอะตอนนั้นก็บอกน้ำตาไหลอันนี้ไม่ไหลแล้วเหรอนะธนาธรไปไหนวิบูลย์ไปไหนโปลิตบูโรทั้งหลายเนี่ยนะควรจะออกมายืนเรียงหน้าแล้วก็ออกมาขอโทษแต่ตอนนี้ไม่แล้วล่ะออกไปรวมหัวประชุมกันเรื่องนับใหม่ใช้กลยุทธ์นี้ใช้กลยุทธ์นี้แทนกลยุทธ์นับใหม่แล้วก็ไปเอาม็อบมาเอาไปเอานักเคลื่อนไหวมาเสร็จแล้วก็ไปให้ไอ้กับวิโรจน์ไปออกหน้าแทนไปชลบุรี ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเลยคุณวิโรจน์ก็อยู่ในหนึ่งใน44 สสนะที่คุณชูวิทย์บอกว่าจะโดนนี่นะใช่แต่เขาไม่ได้เป็นสสไงแล้วผมถามคุณชูวิทย์แบบตรงไปตรงมาถ้า44 สสโดนจริงๆตลอดชีวิตไปยกเข่งเลยนะสมมติไปทั้งหมดนี่นะก็ต้องมีคนรุ่นใหม่ขึ้นมาแทนเพราะคุณเท้งก็เป็น1 ใน 44เหมือนกันถูกต้องคนรุ่นใหม่คุณคิดว่าจะเป็นใครสำหรับที่จะขึ้นมาแทนที่แล้วเป็นเจเนอเรชันที่4แล้วนะเอาไอติมแล้วกันยังเด็กอยู่ไงแล้วรออีก2 ปีคุณชูวิทย์คิดว่าคุณไอติมได้ก็ไม่รู้ได้ไม่ได้ก็ต้องอยู่ที่เขาไงอยู่ที่โปลิตบูโรอีกอะนะแล้วรอให้ธนาธรครบแล้วให้ธนาธรกลับมามึงแล้วก็อาจจะโดนอีก10คือเรื่องพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมพูดให้ฟังก่อนคือเรื่องจริยธรรมเนี่ยมันอยู่ในไอ้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเขาต้องการแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้อันนี้ต้องพูดย้อนกลับไปนะครับในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยในมาตรา235 วงเล็บ 1เนี่ยตัวนี้เคยมีเขียนอยู่ที่ชัดเจนว่าฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงนอกจากเรื่องการร่ำรวยผิดปกติเรื่องจะทุจริตต่อหน้าที่แล้วเรื่องฝ่าฝืนจะไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ยซึ่งคณะกรรมการปปชเนี่ยได้ไต่สวนแล้วได้เห็นแล้วก็ได้ส่งไปที่ศาลฎีกาว่าเรื่องให้นี่เนี่ย
มันเป็นเรื่องของการจริยธรรมร้ายแรง ซึ่งโอกาสรอดเนี่ยผมพูดจริงๆนะคุณทินศูนย์คือผมก็ไม่อยากไปอะไรนะแต่ผมบอกได้เลยว่าโอกาสรอดยาก โอเคนะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการที่คุณไปเกี่ยวข้องกับเรื่องความมั่นคงของรัฐ ของชาติ ซึ่งตรงนี้มันชัดเจนอยู่แล้วว่าการทำครั้งนั้นเป็นการเอาใจม็อบ3 นิ้ว ซึ่งเขาหาเสียงไม่อย่างนั้นนะครับแต่หลังๆแล้วเนี่ยเขาพยายามปรับตัวในการเลือกตั้งที่ผ่านมา ก็ไม่แตะ พยายามที่จะไม่แตะเพราะว่าไม่แตะไม่ใช่ไม่แตะเพราะว่าอะไรไม่แตะก็เพราะว่าศาลสั่งอ้างไว้อย่างนั้นนะซึ่งผมก็ไม่เข้าใจจนวันนี้เนี่ยขนาดผมอยู่ในการเมืองมาผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องเอาเรื่องนี้มาใช้การที่เขาไม่เอาเรื่องนี้มาใช้เนี่ยกลับเป็นประโยชน์นะหมายความว่าเขาได้เป็นรัฐบาลมีพรรคอื่นที่สามารถจะร่วมเขาได้นะเพราะนโยบายเขาหรือว่าวิธีการคิดของเขาเนี่ยดีเขาได้เป็นรัฐบาลไปแล้วเพราะผมเข้าใจว่าหนึ่งในเงื่อนไขที่ถูกยื่นไปว่าถ้าจะร่วมรัฐบาลเนี่ยคุณต้องไม่แตะ112นะตอนนั้นนะครับใช่ต้องสัญญาว่าจะไม่แตะ112แล้วจะร่วมรัฐบาลด้วยแต่ใครๆก็อยากจะร่วมอยู่แล้วปรากฏว่าไม่แต่ว่าคุณก็ไม่ยอมทำซึ่งตรงนี้ถามว่าคุณก็ไม่ใช่พรรคเล็กนะได้ถึง120อ่ะคุณยังไม่พอใจอีกเหรอคุณได้ถึง120นะจากเดิมขึ้นมาเนี่ยคุณมาจังหวัดนี้เนี่ยพรรคคุณแค่อายุ8-9 ปีเองนะในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์กลับมาเหลือ22อ่ะซึ่งจริงๆเนี่ยพรรคการเมืองก็เหมือนชีวิตคนเราแล้วก็คุณผ่านไปแล้วมันก็มีการตกต่ำวันหนึ่งเนี่ยผมก็เชื่อว่าพรรคส้มเนี่ยก็ต้องตกต่ำไม่ได้120แล้วอาจจะได้ต่ำมาเหลือ80เหลือ60อีกใช่ไหมเพราะว่ามันหมดกระแสแล้วไงเที่ยวหน้าคุณจะเอากระแสอะไรอีกอะคุณจะปลุกกระแสอะไรอีกเพราะว่าเที่ยวนี้คุณเอาเทาไม่มีเทาคุณโดนเทาไป2 เทาเลยแล้วก็ตอนนี้ก็เละหลังๆเละแล้วคุณก็มาปั้นเอาเรื่องประกันสังคมขึ้นมาคุณก็มาปั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็มาทำหน้าซึ้งๆร้องไห้นะแล้วคุณคิดหรือว่าคนไทยเนี่ยจะลืมเรื่องเก่าๆที่คุณทำมาเรื่องที่คุณพูดเรื่องการด้อยค่าเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วเรื่องประกันสังคมเนี่ยผมก็พูดแล้วมันเป็นพวกคุณทั้งนั้นไอ้ประกันสังคมก้าวหน้าเนี่ยคือผมไม่อยากพูดเรื่องเก่าแต่วันนี้มันตกผลึกมาตรงนี้มันต้องอ้างอิงหน่อยนึงถ้าไม่อ้างอิงหน่อยนึงเนี่ยเดี๋ยวคนจะมาเอาอะไรวะคุณชูวิทย์พูดลอยๆนั่นนะพอมาถึงตกผลึกวันนี้คุณได้คะแนนแค่นี้นะโดยที่คุณมองถึงกลุ่มคนเมืองนะโดยที่คุณยึดเอาคะแนนเสียงกลุ่มคะแนนเสียงเป็นหลักโดยที่คุณพูดได้แค่ครึ่งเดียวคุณไม่พูดหมดอย่างไอ้ก็ไม่ยอมพูดหมดว่าไอ้ประกันสังคมจริงๆคุณเป็นคนขึ้นเองแต่คุณก็ไปบอกเขาบอกว่าเอ้ยมันจะต้องขึ้นอีกนะทั้งที่ไอ้สังคมก้าวหน้าเนี่ย6 ใน 7คุณเนี่ยของฝั่งลูกจ้างเนี่ยคุณเป็นคนคุณทั้งนั้นเขายกมือเห็นชอบนี่ก็นั่นไงก็ใช่ไงก็แต่ของคุณถ้าผมไม่พูดออกมาเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าโอ้โหคุณเป็นฮีโร่คุณเป็นนางฟ้าละพอผมพูดขึ้นมาก็ไม่มีใครโต้ผมละก็มันมีรายงานประชุมจริงนี่ว่าเขาเป็นคนผมต้องเอามาให้ดูไงผมต้องเอามาดูถ้าพูดปากเปล่าที่หาว่าผมพูดปากเปล่าอีกคือมันมีพวกอาจารย์พวกนั้นมาคอยสนับสนุนกระบวนการนี้แต่ผมขอนิดนึงนะครับมันไม่ผิดนะที่เขาจะยกมือให้แล้วก็ขึ้นค่าตรงนี้ถูกไหมฮะแต่ถ้าเขาพูดอย่างชัดเจนว่าโอเคเราสนับสนุนตรงนี้เพราะ1 2 3 4เขาไม่ได้คะแนนถ้าพูดอย่างนั้นเขาจะไม่ได้คะแนนก็ผมต้องบอกไงว่าเขาพูดอย่างนั้นแล้วเขาจะไม่ได้คะแนนทำไมเช่นเดียวกับเรื่องการที่ไปว่าหัวสวหัวสวเนี่ยไอ้พูดแล้วว่าทำให้กกตเงินผู้ตรวจการทั้งผู้ตรวจเงินแผ่นดินนะอย่างนั้นอย่างนี้ก็ตอนนั้นคุณเป็นคนให้อนุทินขึ้นมาเองแล้วคุณก็ธนาธรก็ยังปกป้องด้วยหัวสวเป็นเรื่องของกกตคุณเห็นไหมคือพรรคนี้เนี่ยมันจะเอาแต่คะแนนอย่างเดียวคือไม่สนใจเลยว่าความเป็นจริงยังไงแล้วก็พูดเนี่ยเดี๋ยวนี้พูดเหมือนมันไม่ใช่นักการเมืองใหม่แล้วมันนักการเมืองหลุดโลกไปแล้วคือนักการเมืองหลุดโลกไปแล้วว่าอะไรที่พูดไปแล้วไปเลยคุณไม่สนใจแล้วคุณพูดอะไรไปหลุดโลกหรือไม่หลุดโลกนะครับแต่พรรคภูมิใจไทยต้องขอบคุณพรรคประชาชนใช่หรือไม่คุณชูวิทย์เพราะว่าหลังจากเลือกตั้งเสร็จปุ๊บนับคะแนนหมาดเนี่ยโพสต์ Facebook ทันทีเลยนี่คุณอ่ะนี่ผมเรียกประโยคทองคืออะไรประโยคทองของการเลือกตั้งครั้งนี้คือไม่มีเขาเนี่ยก็ไม่มีเราคืออนุทินบอกว่าไม่มีเขาก็คือส้มคือถ้าไม่มีส้มมันก็ไม่มีเราในวันนี้ก็มึงไม่มีน้ำเงินในวันนี้คือพรรคน้ำเงินเขา70เองครับในขณะที่พรรคส้มวันนั้น151แล้วคุณก็ไม่ยอมให้เขาไปร่วมรัฐบาลกับเขาแล้วคุณก็ให้ดาบเขานะให้กุญแจเขาให้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาให้เขาไปจัดการเองจนกระทั่งเขาได้โอกาสและการใช้โอกาสของเขาเนี่ยของอนุทินเนี่ยเขาใช้อย่างเชี่ยวชาญเขาใช้อย่างคนที่เข้าใจระบบเขาสามารถทำได้ภายในระยะเวลาแค่สั้นๆในการเรียกบ้านใหญ่
เข้ามาสะสมเข้ามาเรียกไพร่พลเข้ามาจาก 70เนี่ยทุกวันนี้เป็น 190 180 90 กว่าเนี่ยผมถามว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยทำเองได้ยังไงมันเป็นพรรคส้มทั้งนั้นก็นี่เป็นสิ่งที่คุณทำแต่พอคุณทำไปแล้วคุณทำผิดพลาดคุณก็ไม่ยอมรับอีกคุณก็มาบอกว่าผ่านไปแล้วขอโทษไปนะร้องห่มร้องไห้ไปแล้วเดี๋ยวก็ว่ากันใหม่เนี่ยถึงปรากฏว่าคนเลือกเนี่ยผมถามว่าคุณเลือกไปทำไมนี่คือการเลือกที่ผิดพลาดการเลือกที่ทำให้เขาเนี่ยไปตัดสินใจที่ผิดการตัดสินใจที่ผิดโดยที่คุณไม่เข้าใจประสบการณ์ของการเมืองยุคการเมืองที่คุณกำลังเปลี่ยนผ่านเป็นการเมืองใหม่แต่คุณไม่ศึกษาการเมืองเก่าเลยเนี่ยแล้วคุณก็แพ้ทางอนุทินคุณแพ้ทางเหมือนของแม่งแพ้กันเลยเนี่ยคือมองงั้นเลยว่าประสบการณ์ไม่มีแพ้คือแพ้เหลี่ยมการเมืองมันเป็นเหลี่ยมมันไม่ใช่ว่าแล้วคุณก็บิดท่านเราบิดเราไม่อยากจะทำการเมืองแบบหักหลังให้คุณไปหักหลังก็ไม่มีใครให้คุณไปหักหลังเลยคุณชูวิทย์ถึงขนาดโพสต์งี้เลยนะครับเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์หลังจากทราบผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการบอกว่าน้ำเงินแลนด์สไลด์เพราะส้มแล้วก็มีการทิ้งท้ายบอกว่าแล้วต่อไปอย่าเอาคะแนนที่ประชาชนเลือกไปเทให้ใครอีกนั้นน้อง นี่คือหวังดีใช่ไหมฮะคุณนั่นคุณนี่เตือนด้วยความหวังดีใช่ไหมฮะคุณทีทุกครั้งที่ผมมาหรือผมไปออกทุกรายการแล้วผมมาหาคุณผมก็จะบอกว่าผมเนี่ยนะหวังดีครับแต่เขาเหลิงพวกนี้นะเด็กรุ่นน้องผมทั้งนั้นครับนะผมอยู่ในยุคไหนอาบน้ำร้อนมาก่อนผมอยู่เดี๋ยวมันก็ด่าผมอีกนะ คือในคอมเมนต์ด่าผมเนี่ยบางคนก็บอกโอ้ด่าชูวิทย์ 90% สงสารชูวิทย์โอ้โหโดนถล่มไม่มีที่ยืนผมบอกผมไม่ต้องสนใจหรอกที่ยืนผมเยอะแยะผมไม่ได้ต้องการเป็นฮีโร่นะแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยคุณจะนึกถึงผมแล้ววันนี้เนี่ยก็ปรากฏว่าคอมเมนต์เปลี่ยนแล้วเห็นไหมนี่ฟังชูวิทย์ไว้หน่อยดีกว่าเห็นไหมคุณเริ่มเปลี่ยนแล้วก็จริงนี่นะมันเป็นอย่างนี้เพราะว่ายังไงคุณก็แพ้ประสบการณ์ตัดภาพไปวันที่คุณชูวิทย์มารายการครั้งแรกถล่มเละหลังจากวันนั้นตัดภาพมาวันนี้สิ่งที่คุณชูวิทย์พูดในวันนั้นคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูได้นะฮะใน YouTube ของเราเทโรดิจิทัลขายของเลยเข้าไปดูเลยตอนของคุณชูวิทย์ตอนอะไรคุณพิมพ์เขาเลยนะถกไม่เถียงชูวิทย์เนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาเลยเพิ่งคุณย้อนกลับไปดูว่าสิ่งที่คุณชูวิทย์พูดวันนั้นและวันนี้สิ่งที่คุณชูวิทย์ได้พูดเอาไว้มันเกิดขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับแต่แน่นอนคุณผู้ชมครับพรรคน้ำเงินขอบคุณพรรคส้มในมุมมองของคุณชูวิทย์แต่ในเวลาเดียวกันก็มีพรรคอื่นๆที่อยากจะร่วมกับพรรคน้ำเงินหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ไปสังเกตจากคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์พรรคเพื่อไทยในการนั่งแถลงข่าวแล้วเซตติ้งซีนทุกอย่างนะครับคุณผู้ชมครับมันมีความฟ้าน้ำเงิน ทั้งที่เป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะสีแดงแจ๊ดแล้วแต่ละครั้งเขาจะโชว์สัญลักษณ์ของเขาอย่างภาคนึกออกว่าอย่างความภาคภูมิใจว่าเราเป็นพรรคสีแดงแต่แม้แต่บอร์ดข้างหลังนะฮะนี่ฮะแบ็กกราวน์ของเขาเนี่ยยังเป็นสีที่ไม่มีสีแดงเลยนะครับแล้วคุณจุลพันธ์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยแต่งอย่างนี้นะครับเสื้อสูทเนี่ยเป็นสีฟ้าอ่อนเสื้อยืดข้างในคอกลมเนี่ยสีน้ำเงินเลยนะฮะสีน้ำเงินเลยนะฮะเอางี้นี่แต่เขามีนี่บุ๊บใช่ไหมที่จับที่ประชรเนี่ยสีแดงอันนี้ลิสต์นึงยังเป็นสีแดงอยู่เอาอย่างนี้นี่เป็นการส่งรหัสลับหรือเปล่าถ้าคิดกันแบบพวกโรมานอฟนะพวกสายลับอันนี้มีการส่งสัญญาณอะไรป่ะฮะเขาคุยกันแล้วเขาคุยกันแล้ว คุยกันแล้วเหรอคุยกันก่อนแล้วคือภาพที่เราเห็นในสาธารณะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่นักการเมืองอยากให้เราเห็นนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยผมไปกับท่านตอนนั้นผมเป็นรองหัวหน้าพรรคชาติไทยผมไปกับท่านบรรหารนะก็ไปประชุมกับพวกพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยสื่อก็มาทำข่าวกันเต็มเลยแต่ปรากฏว่าไม่ได้คุยอะไรกันหรอกนะกินข้าวกันนะไอ้ที่คุยกันจริงๆเนี่ยคุยกันมาก่อนแล้วนะตอนนี้เนี่ย5กระทรวงอย่าแตะนะกระทรวงมหาดไทยนะมหาดไทยไม่แตะนะกระทรวงคมนาคมนะกระทรวงยุติธรรมนะกระทรวงพลังงานด้วยอีกกระทรวงสาธารณสุขสาธารณสุข5กระทรวงเนี้ยนะของภูมิใจไทยนี่แน่นอนคุณแปะไว้ได้เลยนะส่วนอีก3กระทรวงของคนนอกเนี่ยนะต่างประเทศนี่ก็ศิลปศักดิ์นะพาณิชย์นะและเอกนิติกระทรวงการคลังนะไอ้พวกเนี้ยภูมิใจไทยแน่นอนภูมิใจไทยได้หมดนะส่วนเพื่อไทยนะก็คุณได้70เองคุณจะเอาอะไรได้เยอะตอนนี้คุณแม่งตอนนั้นก็ภวังแม่งไม่ยอมในนั่นนะเล่นแบบการเมืองแบบเลี้ยงตัวเองไปดังนั้นก็ได้แค่ตรงนั้นนะที่เหลือส่วนกล้าทำนะ
เกษตรอันนี้แน่นอนนะแล้วก็ยังมีอีกด้วยนะเพราะเขาได้ตั้ง50-60เนี่ยนะคือพรรคส้มเนี่ยไม่ได้ให้น้ำเงินเกิดคนเดียวนะให้เขียวเกิดด้วยนะเพราะถ้าวันนั้นนะไม่ไปโหวตให้อนุทินเนี่ยอนุทินก็ต้องไม่ได้เอาเขียวมาจริงๆวันนั้นนะเป็นการตัดสินใจพลาดแล้วก็โง่บัดซบถ้าคุณไปร่วมกันจะเป็นรัฐบาลในวันนั้นนะส้มนะอีก2 ปีคุณไปจัดการปัญหาอะไรแล้วคุณไปสามารถแสดงผลงานได้เลยคุณชูวิทย์ไม่ใช่คนแรกที่พูดประเด็นนี้นะฮะมีหลายคนที่พูดอย่างนี้นะว่า ส้ม ควรที่จะไปเป็นรัฐบาลผมพูดมาตั้งแต่ต้นโดยโพสต์ผมก็มีพูดตั้งแต่ต้นแล้วใครๆก็พูดมันการเมืองมันต้องพูดอย่างนี้ทุกคนใช่ครับแต่ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนต้นคิดไม่รู้นะผมพยายามถามนะพยายามถามคุณเขาไม่ตอบหรอกเขาไม่ตอบหรอกเพราะวันนี้มันไปแล้วไงวันนี้ไปแล้วก็จะพูดแล้วอยากแก้รัฐธรรมนูญแล้วอยากแก้รัฐธรรมนูญก็นั่นแหละก็อยากจะติดใจแก้รัฐธรรมนูญก็มันวนอยู่ตรงนี้ไงที่เขาจะโดนไอ้44 คนนี่แหละก็ไอ้วนอยู่ตรงนี้แหละนะแล้วไอ้นี่เราโทษกรรมของเขาอะแล้วนี่ปัญหาของเขาก็คือแล้วถ้าคุณทำเมื่อไหร่นะไอ้นี่เราโทษกรรมเดี๋ยวก็จะมีปัญหาอีกอย่างนี้นะฮะคุณชูวิทย์ถ้าอย่างนี้ผมเข้าประเด็นเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลแล้วกันคุณชูวิทย์เมื่อกี้นี้ฟันธงบอกว่าอย่างน้อย5 กระทรวงแตะไม่ได้แน่นอนต้องเป็นของภูมิใจไทยก็คือมหาดไทยคมนาคมยุติธรรมสาธารณสุขพลังงานรวมถึงอีก3ที่เป็นรัฐมนตรีคนนอกก็คือมีพาณิชย์มีคลังแล้วก็มีต่างประเทศอย่างต่ำนะอย่างต่ำใช่ที่ชัวร์ต้องเป็นของภูมิใจไทยถูกต้องไหมครับคราวนี้เพื่อไทยจะได้กระทรวงอะไรนั่นว่ากันอีกทีนึงแต่ว่ากล้าทำอย่างน้อยกระทรวงเกษตรต้องอยู่กับเขาถูกต้องเพราะท่านธรรมนัสก็มาสายนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับเอาอย่างนี้คุณผู้ชมคือถ้าเราวิเคราะห์กันนะครับการรวมตัวของพรรค3 พรรคที่ได้คะแนนก็คือภูมิใจไทยเพื่อไทยกับกล้าทำอย่างที่คุณชูวิทย์กำลังฟันธงอยู่ว่าน่าจะนี่คือ300 กว่าเสียงแล้วนะครับคราวนี้ถ้า300 กว่าเสียงเนี่ยน่าจะเป็นรัฐบาลที่แข็งแกร่งเลยนะครับจากพรรคการเมืองแค่3 พรรคนะฮะแค่3 พรรคนะฮะแต่ในเวลาเดียวกันใน3 พรรคนี้มันมีตระกูลบ้านใหญ่เพียบคราวนี้ไอ้ตระกูลบ้านใหญ่เพียบคุณผู้ชมฮะมันจะเกิดอย่างนี้ขึ้นคุณชูวิทย์ผมคิดว่าจะเกิดนี้ขึ้นฮะพอช่วงแรกกับโปรโมชั่นนะโปรโมชั่นทุกอย่างมันหอมหวานแหละแต่พอนานๆเข้านะฮะพอผ่านไปปี2 ปีอาจจะต้องมีการปรับคณะรัฐมนตรีอะไรก็ว่าไปปัญหามันจะเกิดขึ้นละเรื่องของงบประมาณที่จะลงไม่ลงเนื่องไปตรงนี้มากกว่าตรงนี้น้อยทำไมตรงนี้ได้น้อยกว่าทำไมมันจะเกิดการทะเลาะกันแล้วมันอาจจะเกิดการแตกหักกันหรือเปล่าคุณชูวิทย์มองงี้หรือเปล่าฮะว่ามันจะเกิดการแตกหักหรือเปล่าถ้ามันเกิดการแตกหักมันจะเริ่มจากกระทรวงไหนก่อนไม่เลยคุณรู้ไหมว่าคุณอนุทินเขาเป็นคนบริหารจัดการได้เพราะอะไรรู้ไหมครับเขามาจากพรรคชาติไทยเขามาจากพรรคชาติไทยมาในรุ่นนั้นผมเลยนะ2คุณเคยเห็นการหมุนเวียนไหมของบ้านใหญ่นะปีหนึ่งคุณว่าเป็นกระทรวงปีหนึ่งพอปีหนึ่งผมก็เปลี่ยนไปให้คนนี้เป็นบ้างผัดเปลี่ยนกันสมัยทักษิณนี่6 เดือนเองด้วยซ้ำนะเปลี่ยนกระทรวงหมายความว่าโรเตทไอ้คนนี้ลงคนนี้กลับไอ้คนนี้ขึ้นมาได้บ้างเพราะฉะนั้นวิธีการบริหารจัดการของการจัดรัฐบาลในภาพใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าพรรคน้ำเงินเนี่ยเขามีประสบการณ์พอสมควรมาแล้วนะจากการที่ครั้งที่แล้วเนี่ยเขาอยู่แล้วเขาโดนเด้งออกไงใช่ไหมโดนเด้งออกจากที่รัฐบาลอุ้งอิงที่ให้ไปออกจากมหาไทยอีกอันนึงกลาโหมเนี่ยผมว่ากลาโหมใช่กลาโหมนี่เขาต้องควบแน่นอนผมรู้ว่านายกหนูนี่ต้องควบกลาโหมนะไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นการที่เขาเนี่ยได้ก็เป็นส้มอีกที่ให้ก็ไป4 เดือนเนี่ยก็เป็นส้มทั้งนั้นเลยเนี่ยเป็นฝีมือเขาทั้งนั้นเลยผมต้องบอกว่ามันไม่รู้ว่าจะทำยังไงไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ยแสดงว่าคุณชูวิทย์มองว่าไม่มีการแตกหักแน่อยู่ยาวครบ4 ปีจะอยู่ยาวครบ4 ปีอันนี้ที่ผมถามว่าเนื่องจากว่ามันมีหลายตระกูลหลายตระกูลหลายก๊กหลายกวนนะแค่ภูมิใจไทยนี่กี่ตระกูลนะ86 ตระกูลเลย86นะผมว่าไม่หลีนวรัตน์เองใช่ไหมมีคุณปลื้มเมืองศิลปะอาชาคุณคิดดูแล้วกันนะปีตุเตชะอีกโอ้โหมันหลายกวนนะคือมันไม่ใช่ตำแหน่งเฉพาะรัฐมนตรีอย่างเดียวนะในรัฐบาลยังมีตำแหน่งอื่นอีกเยอะแยะนะที่จะสามารถผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันคือพูดง่ายๆว่าในเค้กก้อนนี้ยังสามารถแบ่งกันกินได้นะให้คุณไปเลือกตั้งใหม่คุณเอาไหมล่ะ คุณก็ไม่อยากเอาถูกไหมมันเหนื่อยนะคุณเลือกตั้งแล้วคุณกว่าจะมานั่งอันนี้กันอีกเพราะฉะนั้นวิธีการในการจัดสรรแบ่งเค้กเนี่ยคนที่จะเป็นเนี่ยมันต้องคนที่เคยทำมันไม่ใช่ผมเชื่อว่าถ้า
กลับกันแล้วกันนะ สมมุติแล้วกันอย่างนี้ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าคุณจินสมมุติพรรคส้มได้กับเป็น190ครับแล้วพรรคส้มเนี่ยได้190แล้วพรรคส้มเนี่ยจะไปหาคนร่วมเนี่ยคุณว่ามีใครร่วมกับเขาไหมผมถามกลับกันบ้างใช่ไหมสมมติว่าคุณได้190แล้วตอนนั้นคุณว่าคุณได้สมมติว่าคุณได้190คุณจะเอาใครพักใครไปรวมพักเล็กอะไรที่มาเข้ามาเนี่ยคุณลองรวมเขาดูดิทางภูมิใจไทยเขาอยู่อีกด้านหนึ่งใช่ไหมเขาได้เท่าพักส้มวันนี้ก็แล้วเขาได้120ถ้ากลับกันสลับกันเขาได้120เขาก็ไปเอากล้าทำมาร่วมอยู่ฝั่งหนึ่งได้120กับอีก50 170 180นะคุณก็ยัง190อยู่ใช่ไหมเขาได้180 190แล้วนะประชาธิปัตย์จะไปอยู่ใครประชาธิปัตย์ก็ไม่อยู่ไงประชาธิปัตย์เขาบอกเขาไม่อยู่กล้าทำไงก็ต้องมาอยู่ก็ให้ไปเพิ่มไปเลยเป็น210ละ210ละคุณยังขาดอีกพรรคเล็กพรรคน้อยคุณได้แค่บุดวิดนะซึ่งคุณก็ยังแพ้อีกเพราะพวกนี้เขากำลังเขาเยอะกว่ากระสุนเขาดีกว่านะยังไงก็ไม่ว่าซีรีโอไหนเนี่ยคุณแพ้มาตั้งแต่ในมุ้งแล้วเพราะว่าเรื่อง112เพราะคุณต้องโดนลบอีก10นะ190ที่เขาบอกคุณต้องโดนลบอีก10เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่การคุณต้องมองข้ามช็อตคุณมองเป็นช็อตไปเลยคือวันนี้เนี่ยทางพรรคน้ำเงินเขาไม่ได้มองแค่ช็อตนี้นะเขารอเฉยๆผมรู้ฟอร์มเขาจะรอเฉยๆรอกกตเพราะมันไม่ใช่หน้าที่เราเนี่ยว่าเราอนุทินเขาพูดแล้วเนี่ยพอเราชนะก็ว่าเราเนี่ยงั้นอย่างนี้นะก็ต้องรอกกตประกาศพอกกตประกาศป้งคุณเชื่อไหมป้งแม่งรัฐมนตรีแม่งมาป้งเลยชื่อเต็มไปหมดเลยทันทีแล้วยังไงแล้วคุณจะทำยังไงใช่ไหมคุณก็ได้เป็นฝ่ายค้านแล้วคุณก็ไม่มีหัวด้วยเพราะอะไร44โดนอีก44นี่สิไปไม่มีหัวอีกต่างหากคุณชูวิทย์ถ้าเป็นอย่างนั้นโอเคเรารอรัฐบาลมาปุ๊บเสร็จปุ๊บเรามองไปข้างหน้าเลยนะอีก4 ปีสมมติอยู่ครบเทอม4 ปีแล้วก็คุณธนาธรเนี่ยคุณธนาธรจะออกจากครบเขาเรียกว่าโทษแบนหรือออกจากคุกออกจากคุกที่โดนล็อกเอาไว้นะแบนนะครับทั้งหมด10 ปีใช่ไหมที่เขาโดนก็ครบพอดีปุ๊บก็จะออกในปี73ใช่มีของใหม่มาไงคดีใหม่ไงคดีใหม่อะไรก็วัคซีนพระราชทานนี่ยังโดนเรื่องนี้อยู่นะยังมีอยู่นะยังมีอยู่คือ ขวางหนามไม่จบหรอกเพราะคุณเริ่มกัดกระดุมเม็ดแรกเนี่ยคุณผิดผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนวางกลยุทธ์ตั้งแต่แรกนะคุณผิดต่อมาคุณก็ไปชู3 นิ้วนะสนับสนุนเด็กก็ผิดนะจนป่านนี้เด็กพวกนั้นมันหนีไปคุณก็ไม่ได้ช่วยอะไรแบบเดียวกับไอ้เด็กไอ้ผมทองที่ไปเปิดเนี่ยนะมันโดนคดีผมก็เชื่อว่าพรรคส้มไม่สามารถช่วยอะไรมันได้มันไปติดคุกนะมีโทษ1-10 ปีเดี๋ยวก็ต้องโดนเดี๋ยวก็ต้องมีคนไปร้องคุณก็รู้อยู่แล้วคนที่เป็นคนร้องเนี่ยมันวัยจะตายเดี๋ยวก็ต้องมีคนร้องวิโรจน์ไปไอ้ไปปลุกปั่นไปอย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องมีคนร้องว่าพรรคส้มเป็นกระบวนการนะมีตัวการมีตัวสนับสนุนนะปลุกปั่นพรรคประชาชนก็โดนอีกถ้าอย่างนี้คุณชูวิทย์ถ้าคุณชูวิทย์หวังดีกับพรรคส้มอันนี้ถ้าวันนี้กับพรรคส้มผมหวังดีจริงๆให้คำแนะนำไงดีกว่ากลยุทธ์เขาต้องปรับยังไงดีกว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสมมตินะไอ้เรื่องที่เขาจะไปบอกว่านับใหม่โอเคเราวางไว้เขาควรจะปรับตัวยังไงถ้าเรื่องที่จะให้เขายังสามารถที่จะยังอยู่ในแวดวงการเมืองจนวันหนึ่งเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากพอจนขึ้นมาได้112นี่คุณต้องเลิกแต่เลยคุณต้องออกมาพูดอย่างชัดเจนโอเคอันนี้เท่านั้นเองผมพูดสั้นเลยคือในเรื่องนี้เป็นความผิดพลาดและคุณจะไม่จัดการไม่แตะเรื่องนี้นั่นแหละคุณจะเริ่มมีมิตรและคุณไม่ผลักมิตรไปเป็นศัตรูคุณจะผสมผสานระหว่างการเมืองใหม่กับการเมืองเก่าคุณจะไม่ทำให้ตัวเองเป็นเทพคุณจะรู้จัก adjust ปรับปรุงตัวนะปรับเข้ากับระบบคุณไม่ได้ถูกกลืนแต่คุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตแต่การที่คุณเอาแต่พูดทุกครั้งก่อนเลือกตั้งเนี่ยมันจะกลายเป็นภาพจำจนเขาต้องคนเขาบอกไอ้นี่มึงเอาแต่พูดแล้วต่อไปมึงก็จะดีแต่พูดแล้วคนก็จะไม่เลือกมึงแล้วผมก็เชื่อว่าครั้งหน้าเนี่ยมันจะไม่ได้33แล้วกรุงเทพเนี่ยมันจะได้ลดลงเพราะอะไรเพราะว่ามึงฝันค้างได้แต่ฝัน
แต่ไม่เคยทำฝันให้เป็นจริงสักทีหนึ่งนี่ฝันมา3 รอบแล้วนะเนี่ย3 รอบแล้ว รอบหลังนี่เริ่มลดแล้วนะเห็นไหมจากเดิมมาเพิ่มมา80ไงอ่ะ80มาเป็น100มาเป็น150นะพอ150ตอนนี้กลับมา120ไอ้เที่ยวหน้าก็กลับไปหรือ80หรือเปล่าหรือต่ำกว่านั้นอีกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นนักการเมืองเนี่ยอันแรกเลยเนี่ยคุณจะฝันก่อน2คุณจะสารฝัน3คุณจะทำฝันให้เป็นจริงอันนี้คุณยังไม่เคยทำฝันให้เป็นจริงสักทีเลยมันอยู่ข้างแรกตลอดเลยฝันแต่ไม่เป็นจริงยังไม่ได้สารฝันเลยเพราะคุณยังไม่ได้เป็นรัฐบาลสักทีนะพอคุณสารฝันแต่เขามีโอกาสเป็นรัฐบาลไงก็มันไม่ยอมเป็นเนี่ยก็ถ้าเป็นแล้วมันก็ไม่ยอมเป็นนี่ครั้งนั้นทำไมคุณไม่เป็นเล่าก็ผมจะสงสัยเลยคุณเป็นซะก็จบแล้วนะ2 ปีมีโอกาสที่คุณเป็นคุณก็ไม่เป็นแล้วคุณก็มาเที่ยวบอกว่าเขาไม่ให้เราเป็นเขาไม่ให้เราเป็นเห็นไหมคุณลีลาแบบนี้จนคนเขาเบื่อกันไปหมดแล้วแสดงว่าโอเคคุณชูวิทย์แนะนำว่า112ไม่แตะเพราะไม่แตะเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆมันจะค่อยๆมีมิตรแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆเติบโตค่อยๆใช่ไม่งั้นพรรคคุณแตกด้วยนะผมจะบอกคุณให้เพราะวันนี้ผมบอกแล้วผมรู้ว่าในพรรคนั้นเองก็มีคนแตกอย่างผู้หญิงคนนี้เห็นไหมจุนวันเนี่ยเห็นไหมก็ออกมาก็เริ่มมีหลายคนแล้วนะออกงานก็แฉเพราะอะไรเพราะกระบวนการคัดสรรคุณก็ประเภทบริบูโรจะเอาจากคนนั้นไม่เอาคนนี้นะสุพิสารนั้นเขาก็เด้งออกไปแล้วเห็นไหมต่อไปเดี๋ยวคุณก็จัดการอีกก็กลายเป็นว่าคุณเป็นคนคุมอำนาจตัวจริงเนี่ยแล้วเท้งคุณจะไปนั่งให้มันลาออกมันออกไปแล้วมีประโยชน์อะไรเพราะเท้งมันไปแก้นอมินีคนหนึ่งแล้วไอติมพูดถึงเพราะคุณชูวิทย์พูดถึงประเด็นก็มันยังเด็กคุณไอติมสามารถที่จะขึ้นมาได้ไหมเป็นผู้นำก็ต้องแล้วแต่เขาต้องมาปั้นนี่คุณก็เอามาปั้นดูเขาจะเชื่อฟังคุณหรือเปล่าทำไมผมว่าไม่รู้กล้าเปล่าล่ะอย่างนี้นะคุณไอติมเรามีประวัติของคุณไอติมใช่ไหมสั้นๆนิดหนึ่งนะฮะคุณไอติมเนี่ยเกิดวันที่10 ธันวาคม 2535นะครับก็คือ33 ปีย่าง34นะครับซึ่งถ้าไปดูพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองปี 2560นี่นะครับกำหนดคุณสมบัติของผู้บริหารพรรคไว้ว่าต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า20 ปีบริบูรณ์เท่ากับว่าคุณไอติมเนี่ยผ่านเกณฑ์สามารถเป็นหัวหน้าพรรคได้นั่นข้อที่1นะครับต่อมาตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 มาตรา 106ผู้ที่จะมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านต้องมีคุณสมบัติหลักก็คือต้องเป็นสสซึ่งเกณฑ์อายุขั้นต่ำของการสมัครสสคือ25 ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้งต้องเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองนะก็เท่ากับว่าคุณไอติมเนี่ยอายุเกิน25 ปีและเป็นสสอยู่แล้วหากได้รับการคัดเลือกเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงนะสมมติเกิดมีการเปลี่ยนแปลงนะถ้าคุณไอติมถูกเลือกขึ้นมาเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติครบในการที่จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านแต่อาวุโสมีหรือเปล่าอันนี้มันจะใช้คำว่าบารมีหรือเปล่าใช้บารมีนั่นแหละก็บารมีมันต้องมีบารมีด้วยนะแต่โอเคนะก็เป็นยุคใหม่ก็ให้โอกาสได้ไม่มีปัญหาเรียนรู้ได้นะผมถึงบอกว่าอย่างเดียวที่คุณต้องไม่แตะก็คือเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าผมเป็นอนุรักษ์นะแต่ผมเป็นสายปฏิบัติถ้าคุณจะเป็นรัฐบาลก็คุณไม่เป็นพอคุณไม่เป็นคุณไม่มีโอกาสเป็นแต่คุณก็วนเวียนแต่เรื่องพวกนี้คุณถึงไม่ได้เป็นสักทีอีกประเด็นหนึ่งสั้นๆคุณชูวิทย์ยังไม่ต้องตอบแต่ผมถามไว้ก่อนปูไว้ก่อนแล้วคุณชูวิทย์ได้คิดนิดหนึ่งคุณชูวิทย์ฟันธงบอกว่าภูมิใจไทยเพื่อไทยกล้าทำแต่วัน2 วันนี้มันมีข่าวออกมาแล้วดูท่าทีสีหน้าของท่านอนุทินเวลานักข่าวไปถามว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยกล้าทำจะมาร่วมหรือเปล่าเพราะดูเหมือนว่าจะไม่พอใจกันหรือเปล่าในการเลือกตั้งครั้งนี้เพราะในพื้นที่ที่มีการคุยกันไว้แล้วว่าจะไม่แข่งกันดันแข่งกันสู้กันสุดลิ่มอย่างเช่นสุพรรณบุรีแตกก็กล้าทำเข้ามาแตกอันนี้ถามว่าเป็นคำถามว่าคุณชูวิทย์ยังมองว่าเขาจับมือกันได้หรือว่าเขามีปัญหากันเพชรบูรณ์ก็มีปัญหาเหมือนกันถูกต้องไหมฮะอย่าพึ่งนะฮะให้คุณชูวิทย์ได้คิดผมขออนุญาตมอบของดีๆก่อนนะครับอันนี้คือเม็ดอมนี่ผมชอบมากเลยดีของดีนะกินอยู่เลยของดีนะฮะขอบคุณนะฮะเม็ดอมซิงพลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงพลัสวิตามินซีและโคคิเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงพลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงพลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศนะฮะไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนขอบคุณไมบาซินนะครับและคุณชูวิทย์หยิบออกมาจากกระเป๋าตัวเองซึ่งเป็นครั้งก่อนที่ให้ไปอันนี้คือครั้งก่อนนี่ยังอยู่เลยนะครับนี่อมจริงของดีจริงขอบคุณมากครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถูกไม่เถียงอันนี้ก็เป็นของดีเช่นเดียวกันก็คือ
นี่ฮะยาดมสมุนไพรตามังกรทองนะครับจากอ้อยอันโอสถนะครับมอบให้คุณชูวิทย์นะครับอันนี้ดมดีนะฮะแต่วันนี้ขอแนะนำนี่ครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยครับจากอ้อยอันโอสถครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถขอบคุณอ้อยอันโอสถนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอ้อยอันโอสถฮะของดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับอันนี้เป็นการปั่นแต่ไม่ใช่ปั่นกระแสแต่เป็นเครื่องปั่นครับปั่นเร็วแรงระดับมือโปรครับพร้อมชนทุกเมนูปั่นเครื่องปั่นอเนกประสงค์ Power Pro 2 ลิตรปั่นได้ละเอียดทั่วถึงรอบทิศทางระบายความร้อนได้ดีนะครับแกร่งทนมอเตอร์ทองแดงแท้ 100% ปลอดภัยมั่นใจด้วยระบบ Safety Lock Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานขอบคุณมากๆนะครับ Seagull Electric นะฮะเอ้าไม่ได้ใช้อ๋อนี่เราขอมอบนี้ฮะเป็นฟู้ดช็อปเปอร์นะฮะเครื่องบดสับอาหารแบบพกพาจาก Seagull Electric นะครับให้คุณชูวิทย์ด้วยนะครับขอบคุณครับอันนี้ไม่ต้องปั่นแล้วนะคุณชูวิทย์ ไม่ต้องปั่นกระแสแรงสิ้นนะฮะของดีฮะต่อกันที่นั่นไงต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตาหารคู่นะครับอันนี้คือยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปนะครับราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับหาซื้อได้นะครับเข้าถึงง่ายๆนะครับ49 บาทเท่านั้นยาธาตุน้ำขาวฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับขอบคุณมากๆครับมาให้คุณชูวิทย์เช่นเดียวกันครับให้ผมอีกเหรอใช่ครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้นะครับช่วยกันโหวตหน่อยได้ไหมฮะระหว่างที่เราขายของไปด้วยฟังเราไปด้วยโหวตไปด้วยนะครับคุณคิดว่าถ้านับคะแนนใหม่ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรเปลี่ยนแปลงหรือเหมือนเดิมโหวตกันเข้ามาหน่อยนะฮะตอนนี้ใน YouTube ก่อนนี้เกือบ 10,000 โหวตแล้วนะฮะโหวตกันเข้ามานิดนึงนะครับขอบคุณมากๆนะครับต่อกันที่ผงปรุงรสครับสนับสนุนโดยผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาติครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจต้องรสหนึ่ง No. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับโปรโมชั่นตรุษจีนนี้พิเศษครับ1 แถม 1ครับและโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับและขอมอบให้คุณชูวิทย์ผมรู้คุณชูวิทย์อาจจะไม่ทำเอาไปให้แม่บ้านปกติทำกับข้าวป่ะครับทำดีครับโอ้ให้แม่บ้านทำขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับต่อกันที่เติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจนะครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทเท่านั้นนะครับได้มากถึง165 กรัมเลยนะฮะสุดคุ้มขนาดนี้ลองแล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศนะครับบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์กาแฟดำนี่ครับมาเป็นคุณชูวิทย์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับคุณชูวิทย์ให้ผมอีกนะแน่นอนฮะของดีครับของดีครับต่อฮะถ้ากินกาแฟแล้วบางทีมันจะต้องมีอะไรที่กินพร้อมกับกาแฟด้วยนะคุณชูวิทย์ขอแนะนำครับนี่ฮะฟาร์มเฮาส์ของดีฮะช็อกโกพิงค์ครับโดนัทเค้กช็อกโกแลตเนื้อนุ่มละมุนนะฮะหอมกลิ่นช็อกโกแลตสอดไส้คัสตาร์ดสตรอเบอรี่นะครับไส้แน่นเต็มวงรสชาติหวานกำลังดีพร้อมกลิ่นหอมของสตรอเบอรี่อบใหม่ไม่ทอดนะครับเหมาะสำหรับเป็นของว่างที่ช่วยเติมพลังขอบคุณมากๆเลยนะครับฟาร์มเฮาส์ช็อกโกพิงค์นะฮะนี่ดูดีนะขอบคุณมากๆครับมาคุณชูวิทย์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับฟาร์มเฮาส์ครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึง BrainTech TriScreen คุณผู้ชมที่คอมเมนต์เข้ามานะฮะทุกคอมเมนต์เนี่ยขึ้นหน้าจอที่คุณชูวิทย์เห็นนะครับนี่วันนี้เราพบกับนวัตกรรมใหม่ BrainTech TriScreen ครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานทันทีนะฮะน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook นะฮะ Tero Digital อย่าพลาดครับตอนสั่งซื้อใส่โค้ดด้วยนะครับ Let's Play AI เพื่อรับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับเรามี2ขนาดให้เลือกด้วยกัน14นิ้วกับ16นิ้วเพราะฉะนั้นเข้าไปเลยนะครับเข้าไปดูถ้าท่านสนใจนะครับและอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งสั้นๆแต่ง่ายๆ
ชนอโรมาทิกชนแฮนด์ครีมพิมพ์คำว่า CHOL ใน Shopee Lazada TikTok Facebook ครับ CHOL ครีมทามือนี่คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยนะครับเป็นแบรนด์ที่ผมขายอยู่ในศูนย์การค้าชั้นนำนะฮะไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มคอร์เทียนะ King Power นะรวมถึงสยามพารากอนเราขายมาหลายปีนะครับและลูกค้าส่วนใหญ่ของผมเป็นชาวต่างชาตินะครับแต่พอชาวต่างชาติให้การยอมรับมีการ repeat order เต็มไปหมดเลยนะครับนี่เป็นหนึ่งในประมาณ50 SKU ที่ผมมีนะฮะเป็นหนึ่งใน50 SKU เท่านั้นนะครับแต่มันเป็น SKU ที่เข้าใจง่ายมีน้ำมันหอมระเหยแท้ครับไม่มีน้ำหอมครับเพราะฉะนั้นมาจากธรรมชาติล้วนๆนะฮะสายฟื้นฟูสายบำบัดนะสายอโรมาซ่อมแซมฟื้นฟูมือพังซ่อมได้ขอบคุณนะมีคุณพี่ท่านหนึ่งที่อยู่ออสเตรเลียหลังจากชมรายการสั่งเข้ามานะครับแล้วเขาถามว่าค่าส่งเท่าไหร่ผมก็แจ้งไปค่าส่งคือมันส่งชิปปิ้งก็ค่อนข้างแพง1,000 กว่าบาทนะครับพี่แกบอกไม่เป็นไรส่งมาสั่งของผมไปขอบคุณมากๆนะครับแฮนด์ครีมของชนรมทิกนะครับขอบคุณมากครับเข้าไปดูได้นะครับขอบคุณมากเลยครับอ้าวคุณชูวิทย์ต่อคุณชูวิทย์ครับท่าทีของพรรคกล้าทำกับคุณอนุทินก็คือท่านธรรมนัสกับคุณอนุทินเหมือนวัน2 วันนี้จะมีปัญหากันหรือเปล่าครับในเรื่องของการร่วมรัฐโทรหาธรรมนัสเลยไหมอุ้ยจริงหรือเปล่าคุณชูวิทย์จะโทรหาท่านธรรมนัสเลยฮะโทรว่าตกลงจะร่วมรัฐบาลหรือเปล่าโทรได้โทรก็ไม่ติดหรอกครับผมว่าโทรคุยได้คืออย่างนี้เราโทรไม่ติดคุณชูวิทย์โทรติดเราโทรไม่ติดที่เราลองเราโทรไม่ติดแต่คุณชูวิทย์ผมเชื่อว่าโทรติดแต่ประเด็นคืออย่างนี้เขาทะเลาะกันเปล่าเขาไม่พอใจกันหรือเปล่าที่ไปแย่งพื้นที่กันอย่างนี้มันมีเวลาที่เลือกตั้งเนี่ยมันมีการเบียดกันทั้ง2 ฝั่งแหละครับมีทั้งน้ำเงินมีทั้งเขียวนะเป็นเรื่องปกติครับอาจจะมีการหมางใจกันเช่นยกตัวอย่างสุพรรณตกลงกันแล้วนะแต่ก็โผล่มาเขตหนึ่งในขณะที่เขตอื่นเขียวอาจจะตกลงกันแล้วน้ำเงินก็เอาไปเพราะฉะนั้นข้างคนก็ต่างโทษกันแล้วว่ามันแย่งกันไปดังนั้นเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่สาระสำคัญของการที่จะมาขัดใจกันเพราะอะไรครับเพราะมันกลายเป็นโลไปในเข่งเดียวกันเวลาร่วมรัฐบาลมาร่วมในเข่งเดียวกันเมื่อร่วมในเข่งเดียวกันผลประโยชน์ตัวนี้เนี่ยได้จัดสรรมาก็อยู่ที่การจัดสรรว่าคุณจะรับตำแหน่งอะไรผมเรียนให้ทราบว่า3 พรรคนี้นะได้รับการคอนเฟิร์มแล้วว่ามีน้ำเงินมีเขียวแล้วก็มีแดงนะฮะแดงเนี่ยเดิมเนี่ยก็อาจจะแบบว่า100 กว่าจาก140ตอนนี้ลดเหลือ70คุณก็รู้แล้วว่านักการเมืองเนี่ยเวลาจำนวนสสลดลงมาเนี่ยเสียงก็ต้องค่อยลงอำนาจการต่อรองก็ลดลงนะนะคุณต้องรู้ดีเลยถูกไหมธรรมชาติธรรมนัสเขาได้แรกโพไม่มีเขาเลยด้วยซ้ำโพทุกโพไม่มีเขียวนะไม่ปรากฏไม่ไปออกดีเบตนะไม่ไปแสดงวิสัยทัศน์นะน้อยนิดมากเลยนะแต่ปรากฏว่าเขาตรงเป้าหมดเลยนะพอโพออกมาทำไมมาได้ไงในโพไม่มีผมต้องบอกว่าคุณอย่าไปเชื่อโพนะแต่วันนี้เนี่ยเมื่อเขามาแล้วเนี่ยเขาจับกันได้เนี่ยทีนี้ถ้าคุณไปเอาพวกยิบย่อยๆมาเนี่ยคุณต้องปวดหัวนะเพราะอะไรเพราะต่างคนต่างมานะอันนี้เข้ามาคนเดียวคุยคนเดียวจบถูกไหมทางนี้คุยคนหนึ่งก็จบแดงเขียวจบน้ำเงินการบริหารจัดการมันง่ายกว่าส่วนเรื่องการจัดสรรภายในพรรคของน้ำเงินเองที่มีกลุ่มกวนการเมืองต่างๆอันนี้เป็นเรื่องการบริหารภายในของเขาซึ่งผมเชื่อว่าเขาทำได้ในระดับหนึ่งส่วนจะถามว่าหมุนเวียนกันระดับไหนเนี่ยนี่ผมไม่รู้แล้วแต่เขาที่มีปัญหากันแค่การลงแล้วผมได้มาเบียดกันนะไอ้เรื่องนี้เรื่องสำหรับนักการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องปกติไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่หลังจากนั้นแล้วก็จบแล้วนะพอจบศึกมันก็จบแล้วมันผลมันออกมาแล้วถ้าอย่างนี้นิดเดียวครับถ้าเกิดฝ่ายค้านเป็นพรรคส้มเกิดนะสมมติผมไม่รู้นะถ้าเกิดเป็นพรรคส้มกับประชาธิปัตย์ครับอย่างเงี้ย
มันตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลเข้มข้นมาก ก็ ใช่หรือไม่ มีอะไรจะเข้มข้น ประชาธิปัตย์มีใครอ่ะเหลือพิสิทธิ์อยู่คนเดียว คุณดูจะมีใครอ่ะผมก็ว่าไม่ได้เหมือน คุณจะไปฟังว่าเหมือนกับโอ้โหดูแล้วน่ากลัว ประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านน่ากลัว ตอนนี้มันจาก100 กว่าเหลือ20 คนแล้วอ่ะมีอภิสิทธิ์อยู่คนเดียวนะเหลืออยู่ใครอ่ะไม่มีใครแล้วมีใครที่เข้ามาสาธิตนะก็ไม่ได้มีใครมากมาย มันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนนะส่วนพรรคประชาชนนั้นเวลาอภิปรายก็ตามโพย โอเค ตามโพยทั้งนั้นนะดูโพยไปด้วยนะพูดไปด้วย แล้วก็มีคนให้โพย เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าน่ากลัวไหมมันเกี่ยวกับว่าพรรคน้ำเงินซึ่งเป็นพรรคหลักเนี่ยสามารถบริหารจัดการได้ ซึ่งผมเชื่อว่าในขณะที่เขาอยู่ในโพสิชันที่ดีมาก ซึ่งเป็นการสนับสนุนของพรรคส้มเองนะเชื่อมต่อได้ทั้งข้าราชการนะเขากระจายสารผลประโยชน์ได้ทั้งหมด ผมไม่ได้ชมแต่ว่าอนุทินอยู่ในโพสิชันที่ดีอยู่ตอนนี้เป็นโพสิชันที่ดีอยู่ ครับ ครับผมจะขอเวลาคุณ1 นาทีนะกำลังจะบอกว่าสาเหตุที่ผมออกมาต่อสู้ต่อต้าน แล้วผมก็ให้บทเรียนนะแล้วผมก็จบหน้าที่ผมนะกับพรรคส้มนะผมให้ความเห็นที่ไม่ลงรอยที่ไม่ตรงกับกระแส แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปผมเคยบอกแล้วว่าสิ่งที่ผมพูดไว้เนี่ยจะเป็นแบบที่ผมพูดซึ่งไม่มีทางอะไรจะพิสูจน์ได้ยกเว้นว่าเวลาซึ่งเวลาก็ไม่นานนะเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ก่อน2 อาทิตย์ก่อนเนี่ยยังด่าผมทั้งหมดแต่เพียงแต่ว่าผมมันของแข็งผมไม่เคยกลัวสิ่งที่ผมพูดมันก็จะเป็นจริงดังนั้นอะไรที่ผมพูดไม่ได้หมายความว่าผมเก่งนะมันก็มาจากประสบการณ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกคุณธนาธรก็ดีจะเป็นอาจารย์ปิยบุตรก็ดีจะเป็นนายเท้งหรือจะเป็นใครต่อใครในพรรคส้มวิโรจน์ไออะไรก็แล้วแต่เถอะนะคุณต้องการประสบการณ์ถ้าประสบการณ์คุณเพียงพอแล้วเนี่ยคุณถึงสามารถจะเข้าไปบริหารจัดการได้ถ้าประสบการณ์คุณไม่เพียงพอเนี่ยก็เหมือนกับคุณเป็นคนที่เข้าไปในบริษัทองค์กรที่ใหญ่แล้วคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงนู่นเปลี่ยนแปลงนี่ท้ายสุดเนี่ยคุณโดนไล่ออกคุณชูวิทย์ครับหลังจากนี้คุณชูวิทย์ หมดหน้าที่ ทำอะไรหมดหน้าที่ผมแล้วผมก็จะจรลีนะไปพักผ่อนไปใช้ชีวิตแบบคนแก่นะครับผมคงไม่ได้เจอคุณทินนะผมไม่ได้มานั่งพูดนั่งวิเคราะห์อะไรแล้วนะเพราะผมถือว่าภารกิจผมได้จบสิ้นแล้วในการสั่งสอนนะและการสั่งสอนก็ได้ผลลัพธ์มาแบบที่ผมคาดไว้นะครับบางคนก็อาจจะมาโทษผมได้ว่าเป็นเพราะผมเนี่ยเอาไปพูดอันนั้นก็แล้วแต่จะคิดผมไม่โกรธไม่ว่าแต่สิ่งที่ผมทำผมหวังดีและผมคิดว่าอนาคตเนี่ยเราก็ต้องฝากไว้กับคนหนุ่มคนสาวแต่ว่าคนหนุ่มคนสาวเนี่ยจะใจร้อนจะวู่วามแล้วก็จะทำอะไรผิดแบบนี้ไม่ได้เพราะบ้านเมืองไม่ใช่ของเล่นไม่ใช่สิ่งที่ให้คุณมาทดลองงานไม่ใช่แบบที่ธนาธรพูดให้โอกาสมันให้โอกาสคุณก็ต้องมั่นใจคุณด้วยแต่เมื่อยังไม่มั่นใจคุณก็ยังให้โอกาสคุณไม่ได้นี่คือสิ่งที่ผมกำลังสื่อสารแล้วคุณชูวิทย์จะอยู่ที่เมืองไทยหรือจะไปเมืองนอกหรือจะไปอะไรผมกำลังจะไปเดินทางไปต่างประเทศก็หลังวันที่20เพื่อจะไปรักษาตัวต่อนะครับแล้วก็ผมก็หวังว่าเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้คงจะจบสงบด้วยดีนะผมเชื่อว่าเราควรจะตกผลึกได้แล้วเราควรจะเลิกในการที่จะมาก่อม็อบเลิกในการที่จะมาทะเลาะกันและให้บ้านเมืองมันเดินไปข้างหน้าผมคิดว่าถึงจุดที่ปีนี้จะเป็นปีที่แย่นะสำหรับเศรษฐกิจต้องพูดก่อนคุณบ้าการเมืองมากไปคุณช่วยหันมองเศรษฐกิจหน่อยว่า GDP จะไม่ถึง 2% เอาต่ำที่กว่าประเทศอื่นๆในเอเชียเพราะฉะนั้นเรื่องปากท้องเนี่ยผมว่าทุกคนเริ่มหันมามองต้องรีบแก้ก่อนดีครับจะไปรักษาตัวไปพักผ่อนครับที่จีนป่ะฮะไปที่ประเทศจีนครับใช่ครับ20นี้นะฮะหลัง20ครับภารกิจของคนที่ชื่อชูวิทย์กมลวิสิทธิ์จบลงแล้วครับแล้วจะติดตามไม่ให้ติดตามการเมืองอย่างห่างๆแบบห่วงไงติดตามในรายการถกไม่เถียงไงใช่ไหมผมก็ต้องติดตามเพราะว่าคุณได้เชิญคนมาแต่ก็ขอให้เชิญคนที่แบบกลางๆหน่อยนะ
คนที่แบบว่าเนี่ยบางคนผมก็ชอบนะจตุพรอย่างเงี้ยเพราะเขาจะตกผลึกแล้วคุณจตุพรเนี่ยพรหมพันธ์เนี่ยจะตกผลึกแล้วจะให้ความคิดเห็นเนี่ยทางการเมืองที่ไม่มีฝั่งอันเนี้ยผมฟังได้นะครับแต่บางคนที่ฟังแล้วแหมอยากจะไปเขกหัวซะหน่อยนึง มันก็หลากหลายชีวิตเราก็รายการเราก็ยินดีต้อนรับนะฮะผู้คนจากหลากหลายอาชีพนะครับก็หวังว่ารัฐบาลใหม่ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลที่เป็นรูปผสมออกมาเป็นอย่างไรก็แล้ว แต่ถ้าทางทีมงานเรียนเชิญไปก็ขอความกรุณานะครับถ้าสมมุติมีประเด็นที่อาจจะต้องเรียนเชิญมาแล้วก็การเลือกตั้งครั้งหน้าก็อย่าให้ผมกลับมาอีกนะเพราะผมกลับมา2 ทีแล้วนะปี66นะ66เรื่องกัญชาไงนะปี69ก็เรื่องพรรคส้มนะถ้ามีครั้งหน้าก็คงไม่ต้องมาให้ผมออกมาอีกนะหวังว่าคงจะจัดการกันเองได้นะอย่าหาอะไรประหลาดมาออกมาอีกนะครั้งต่อไปคุณชูวิทย์กลับมาอาจจะแข็งแรงกว่าเดิมขึ้นไปอีก เพราะมันมีเปรียบเทียบก่อนหน้านี้ ที่คุณชูวิทย์ก่อนที่จะไปรักษาตัวถูกต้องไหมฮะแล้วเราก็อย่างที่ผมก็พูดกับพี่ตรงๆอะบอกเฮ้ยก็เป็นห่วงเป็นกำลังใจให้ส่งให้กำลังใจให้พี่เลยนะตอนนั้นนะแล้วตัดภาพมาอีกทีนึงคือเฮ้ยพี่ชูกลับมาแล้วแล้วเขากลับมาแบบเฮ้ยแข็งแรงกว่าภาพตอนก่อนที่ไปอีกหลายคนก็สงสัยเฮ้ยพี่ชูพี่ทำอะไรมาทำไมถึงแข็งแรงขนาดนี้เรามีคลิปใช่ไหมมีภาพไหมภาพดึงภาพนิดนึงนะฮะคนก็สงสัยไปที่ไหนยังไงคือพี่ชูวิทย์ก็พูดมาแล้วหลายรายการก็คือไปที่เมืองจีนไปรักษาตัวก่อนหน้านี้คือไปที่สกอตแลนด์แล้วก็เบสตันเวสต์แคนเซอร์เซ็นเตอร์แล้วก็ตัดภาพกลับมาอีกทีคือมาที่จีนใช่ไหมใช่ครับแล้วตอนนี้ก็จะกลับก็นี่ฮะผมมีภาพซึ่งคุณมีภาพไหมผมมีภาพซึ่งจะให้ดูว่าตอนที่ผมเนี่ยทำการรักษาเนี่ยจะมีสภาพเป็นยังไงซึ่งบางคนก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่าการต่อสู้ในเรื่องของการโรคร้ายเนี่ยมันต้องมีกำลังใจแล้วก็จิตใจที่จะต้องสู้พอสมควรนี่คือภาพตอนที่ผมอยู่ในสภาพที่เนี่ยน้ำหนัก60ขออนุญาตได้ไหมครับอันนี้คือภาพตอนที่เมื่อสักครู่นี้คือภาพที่สนามบินตอนที่พี่ชูวิทย์กำลังจะไปรักษาตัวที่สกอตแลนด์แต่อันนี้คุณผู้ชมด้วยความเคารพอนุญาตไหมฮะอนุญาตไม่มีอะไรจะปิดบังนี่ฮะนี่คือคนที่ชื่อชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ซึ่งครั้งหนึ่งคือผมเป็นแฟนคลับคุณชูวิทย์นะฮะครั้งหนึ่งคือพี่ชูวิทย์ตอนนั้นที่ออกมาใหม่ๆที่มีความขึ้นการออกมาเข้ามาอยู่ในสปอตไลท์อ่ะบึกสูงใหญ่โครงใหญ่ครับโอ้นี่คือน้ำหนัก60กิโลแล้วตอนนี้ดีขึ้นเยอะอันดีขึ้นครับโอ้ดีขึ้นครับด้วยความเคารพพี่ชูวิทย์นี่อย่างนู้นส่วนตัวครับหมดไปเยอะไปกับการรักษาตัว100นั่นดีจริงๆ100เหรอ100 ล้านเนี่ยครับไปหมดที่สกอตแลนด์ก็ร่วม60แล้วครับอยู่ปีนึงไงไม่เป็นไรหรอกครับเราหามาก็จ่ายไปก็เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากครับคุณชูวิทย์นะครับแล้วก็อยากให้คุณชูวิทย์อย่างน้อยก็เราติดตามทางโซเชียลมีเดียได้ใช่ไหมได้ครับโพสต์อะไรต่อนะไม่ใช่หายจากเราไปนะได้ครับเราก็อยากจะติดตามขอบคุณมากครับนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอบคุณคุณชูวิทย์อีกครั้งหนึ่งนะที่ให้เกียรติรายการนี่เป็นครั้งที่2ที่มารายการถกไม่เถียงนะครับคุณชูวิทย์ครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปลากันไปด้วยคุณอนุทินร้องเพลงใช่ไหมโอเคอย่างนี้นะฮะก่อนที่จะไปตรงนั้นเราไปดูโหวตนิดนึงไหมผลโหวตนิดนึงผลโหวตนะฮะเราถามว่าคุณคิดว่าถ้านับคะแนนใหม่ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร 53% บอกว่าเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมอยู่ที่ 47% เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ห่างกันมากนะฮะเพราะฉะนั้นถ้านับคะแนนใหม่ผลลัพธ์จะเป็นยังไงหลายคนก็โอเคมันมากกว่าครึ่งนึงแหละที่คิดว่ามีเปลี่ยนแปลงแต่ไม่ได้เยอะมากถึงขนาดนั้นแต่ว่าคนโหวตเข้ามาเฉพาะแค่ในรายการนะครับ 11,000 กว่าโหวตนะฮะขอบคุณมากๆคุณชูวิทย์แล้วเดี๋ยวเราจะจบด้วยเพลงของกรุ๊ปของบุรินทร์ใช่ไหมบุรินทร์กรุ๊ปไรเดอร์เพลงอะไรนะเธอทั้งนั้นใช่ไหมฮะแต่ขับร้องโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจให้ครับขอบมากครับขอบคุณครับเดี๋ยวลาคุณผู้ชมด้วยคลิปนี้แล้วพบกันใหม่ครับนี่คือถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ